안녕하십니까. สวัสดีครับ 오늘은 룻기 1장 말씀 여러분 찾아주시기 ครับ 바랍니다. เราจะเปิดดูในพระคำนางรูธบทที่1เช่นเดิมนะครับ 혹시 성경책이 없는 분 한번 손 들어 보실래요? ในที่นี้มีใครที่ไม่มีพระคัมภีร์บ้างลองยกมือให้ดูหน่อยได้ไหมครับ 예, 내려주십시오. ครับเอามือลงมา 성경책 있는데 안 가져오신 겁니까? 아예 없습니까? อันนี้คือมีพระคัมภีร์แต่ไม่ได้เอามาหรือไม่มีอยู่แล้วครับ 아예 성경책이 없는 분 한번 손 들어 ใครที่แบบว่าไม่มีพระคัมภีร์อยู่แล้ว ยกมือให้ดูหน่อยได้ไหมครับ 한번 일어서 보세요. ลองลุกขึ้นให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ 학생들이요? 인근 학생들? 학생들도 좀 많이 있는 것 같아요. 지방에서 많이 와. 성경책 얼마에 한 거네요? 5만 원 돈. 한국 돈으로? 싼 거는요 한 2, 3만 원 하고요. 제 거 같은 거는 한국 돈. 한국 돈. 그렇게 비싸? 성경책이? 한국보다 훨씬 비싸네. 예, 알겠습니다. ครับโอเคครับ 지금부터는 성경 없는 분들은 같이 앉아있지 말고 옆 사람 있는 분하고 좀 이렇게 자리 이동해서 한번 앉아 주실래요? คือท่านใดที่ไม่มีพระคัมภีร์ลองพยายามหาคนที่มีพระคัมภีร์แล้วนั่งคู่กันหรือนั่งข้างๆกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ 성경책을 안 갖고 계신 분이 안 갖고 있는 분끼리 앉으면 เพราะว่าถ้าไม่มีพระคัมภีร์แล้วนั่งกับคนที่ไม่มีพระคัมภีร์เลย 여러분 산만해지고 분위기 흐리고 มันจะทำให้ท่าทีในการฟังจะแตกต่างแล้วก็บรรยากาศก็แตกต่าง 자리 이동을 해서 อยากให้ตอนนี้ครับถ้าเรานั่งสลับกันได้ไปหาคนที่มีพระคัมภีร์ 성경을 볼 수 있도록 옆으로 좀 앉아주시면 อยาก 고맙습니다. ให้นั่งคู่กับคนที่มีพระคัมภีร์พยายามนั่งข้างคนมีพระคัมภีร์นะครับ 자막 띄우지 마세요. วันนี้ไม่ต้องเอาข้อพระคัมภีร์ขึ้นนะครับ 성경책을 보고 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันโดยหนังสือพระคัมภีร์นะครับ 룻기 1장 19절부터 읽겠습니다. นางรูธนะครับบทที่1นะครับตั้งแต่ข้อที่ 성경책을 다 찾으십시오. 19ขอให้ทุกคนเปิดพระคัมภีร์เหมือนกันนะครับ 룻기 1장 19절입니다. นางรูธบทที่1ข้อที่19นะครับ 다들 찾으셨나요? เจอแล้วหรือเปล่าครับ 자, 자리 이동 빨리 다 하셨죠? เราย้ายที่นั่งกันหรือยังครับจะย้ายไปนั่งกับคนที่มีนะครับ 읽겠습니다. เดี๋ยวเราจะอ่านนะครับ 여러분 다 같이 읽으십시오. เราต้องอ่านร่วมกันนะครับ 19절 ข้อที่19 시작. 2 ดังนั้นทั้งสองนางก็พากันไปจนถึงเมืองเบธเลเฮมเมื่อนางทั้งสองมาถึงเบธเลเฮมแล้วชาวเมืองก็พากันแตกตื่นเพราะเหตุนางทั้งสองพวกผู้หญิงพูดกันว่านี่นะหรือนางนาโอมี 20절. ข้อที่ 잠깐만요. 20พอก่อนนะครับ 자, 여러분이 읽어가지 말고 제가 호령을 할 때 읽으십시오. 20절. ผมจะบอกนะครับข้อที่20นาโอมีตอบเขาว่าขออย่าเรียกฉันว่านาโอมีเลยขอเรียกฉันว่ามาราเถอะเพราะว่าองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้ทรงกระทำแก่ฉันอย่างขมขื่น 21절. ข้อที่21เมื่อฉันจากเมืองนี้ไปฉันมีทุกอย่างครบบริบูรณ์พระเจ้าทรงพาฉันกลับมาตัวเปล่าเมื่อพระเจ้าทรงให้ฉันทุกข์ใจดังนี้และองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ให้ฉันต้องประสบเหตุร้ายเช่นนี้จะเรียกฉันว่านาโอมีทำไมเล่า 22절. ข้อที่
ดังนั้นนาโอมีจึงกลับมา และรูธลูกสะใภ้ชาวโมอับก็กลับมาด้วย ผู้กลับมาจากแผ่นดินโมอับ และเขาทั้งสองมายังเมืองเบธเลเฮม ในต้นฤดูเกี่ยวข้าวบาลี 이 룻기 1장에는요. ครับในพระคำนางรูธบทที่หนึ่ง 나오미와 엘리멜렉이 베들레헴을 떠나서 모압에 간 이야기가 기록되어 있고요. เป็นเหตุการณ์ที่นาโอมีและเอลิเมเลกได้ออกจากเบธเลเฮมไปสู่โมอับ 모압에 간 살았던 삶이 약 10년쯤 되는 세월을 살았는데 และเขาไปใช้ชีวิตอยู่ในโมอับประมาณ10 ปี 나오미에게 어떤 일이 일어난지가 자세히 기록되어 있는 내용입니다. แล้วเขียนไว้อย่างละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นแก่นาโอมี 그 내용이 1절에서 5절까지 기록되어 있고요. ซึ่งก็บันทึกอยู่ในข้อที่1จนถึงข้อที่5 다시 나오미가 모압을 버리고 베들레헴으로 돌아올 수밖에 없었던 그 이야기가 6절에서 14절까지 기록되어 있습니다. ถัดมาในข้อที่6จนถึงข้อที่14จะเขียนเอาไว้ว่านาโอมีได้แต่จะต้องออกจากโมอับแล้วกลับมาสู่เบธเลเฮม 여기서 나오미는 자신이 얼마나 틀렸고 잘못된 걸 정확하게 발견을 합니다. จากตรงนี้นาโอมีจะได้ค้นพบว่าตัวเองเป็นคนที่ผิดและไม่ถูกต้องขนาดไหน 베들레헴을 떠나게 했던 그 어떤 강한 힘이 꺾여져서 พลังที่เคยมีทำให้ออกจากเบธเลเฮมมันพังทลายเลย 다시는 자기 소리나 자기 본 것이나 느낌의 감각을 따라가지 아니하고 จึงได้ทำให้ไม่ไปตามความรู้สึกความคิดเห็นของตัวเอง 하나님께서 베들레헴에 있는 하나님 백성들을 근구하시고 돌아봐 주셨다는 그 말씀에 이끌려서 모압을 떠나갑니다. เมื่อได้ยินว่าพระเจ้าทรงเยี่ยมเยียนชนชาติของพระองค์ ก็ฟังเสียงนั้นและกลับไปสู่เบธเลเฮม 모든 걸 버리고 나오미는 베들레헴으로 올라갑니다. นาโอมียอมที่จะทิ้งทุกอย่างแล้วกลับไปสู่เบธเลเฮม 그때 그 나오미와 함께 따라갔던 오르바와 룻이란 두 며느리가 있었는데 ตอนนั้นมีลูกสะใภ้2 คนที่ชื่อว่าโอรปากับรูธที่ตามแม่ไปด้วย 어쨌든 이들은 나오미 집에 시집을 와서 한 식구가 되어 있었습니다. ทั้ง2 คนนี้มาแต่งงานอยู่ในครอบครัวของนาโอมีและกลายเป็นครอบครัวเดียวกัน 하나님을 떠났던 그 인생이 하나님을 믿는 가정에 들어와서 จากชีวิตที่เคยออกจากพระเจ้าได้เข้ามาสู่ครอบครัวพระเจ้า 그렇게 같이 살아왔던 그들이었는데 แล้วได้อาศัยอยู่ร่วมกัน 이들이 외형적으로는 나오미를 따라서 지금 베들레헴으로 계속 올라가고 있었습니다. ดูจากผิวเผินภายนอกพวกเขาก็ได้เหมือนจะออกจากโมอับแล้วตามนาโอมีไปสู่เบธเลเฮม 그러다가 도중에서 이 오르바라는 여자는 나오미를 버리고 다시 돌아가는 이야기가 기록되어 있습니다. แต่ในพระคัมภีร์ก็จะบันทึกไว้ว่าใน2 คนนั้นมีคนหนึ่งที่ได้ทิ้งนาโอมีแล้วกลับไป 그 오르바가 나오미에게 입을 맞추고 다시 모압의 땅으로 자기 신과 자기 백성으로 돌아갑니다. คือโอรปาได้ทำการโจบลาแม่สามีของตัวเองกลับไปสู่ชนชาติของเขา 분명 이 집에 시집을 왔고 하나님의 세계 안에 들어와 있는데 ทั้งที่เขาได้แต่งงานมาอยู่ที่บ้านนี้แล้วอยู่ในโลกของพระเจ้า 나오미의 마음을 이끌어가는 하나님의 그 역사 속에는 함께 할 수 없는 다른 마음을 갖고 있습니다. แต่เขามีใจอื่นที่ไม่สามารถทำให้เดินทางไปร่วมกับนาโอมี 이 ได้ 오르바란 여자가 나오미와 함께 할 수 있는 게 여기까지가 한계점이라는 겁니다. หมายความว่าผู้หญิงที่ชื่อว่าโอรปามีขีดจำกัดตามมาได้ถึงแค่นี้ 결국은 그가 등을 돌리고 떠나갑니다. ท้ายที่สุดเขาต้องหันหลังกลับไป 자, 떠나가는 그 오르바를 보고 옆에 있는 나오미가 룻에게 이렇게 말합니다. เมื่อนาโอมีได้เห็นโอรปาที่หันกลับไปก็ได้บอกกับรูธที่อยู่ 자, ข้าง 그 이야기가 15절에서부터 시작해서 오늘 읽었던 18절까지 내용입니다. ๆซึ่งเรื่องนั้นเริ่มต้นตั้งแต่ข้อที่15จนถึงข้อที่18ที่เรา 자, อ่านไป 여기서는 이제 남아있는 룻을 계속 밀어내는 일을 합니다. ซึ่งก็จะทำการพยายามผลักดันรูธที่ยังเหลืออยู่เรื่อย 자, ๆต่อ 너도 네 동서처럼 너의 신과 네 백성이 돌아가라고 얘기를 합니다. บอกกับรูธว่าเธอเองก็กลับไปเหมือนพี่สะใภ้ของเธอกลับไปสู่พระและชนชาติของเธอ 그때 이 룻이 시어머니에게 자기 마음을 내놓습니다. ตอนนั้นรูธก็เริ่มเอาใจของตัวเองออกมาให้คุณแม่เห็น 어머니의 하나님이 내 하나님이 되고 พ
พระเจ้าของแม่เป็นพระเจ้าของฉัน 어머니 백성이 내 백성이 되길 원한다고 했습니다. และญาติของแม่ประชาชนของแม่ก็เป็นประชาชนของฉันก็ไม่ได้พูดอย่างนี้ 자 ครับ 그러면서 그 이야기를 듣고 있던 이 나오미가 แล้วเมื่อนาโอมีได้ยินอย่างนั้น 룻의 마음을 만납니다. ก็ได้เริ่มพบเห็นจิตใจของนา 그렇게 รูธ 말하고 있는 룻의 마음을 만나면서 เมื่อได้พบจิตใจของรูธที่พูดอย่างนั้น 이 나오미가 더 이상 룻에 대해서 거절하는 걸 중단해 버립니다. นาโอมีจึงเริ่มหยุดที่จะห้ามเขา 자, 그 내용이 여기에 18절에 기록되어 있습니다. ซึ่งเขียนเอาไว้ในข้อที่18นั่นเองครับ 나오미가 룻이 자기와 함께 가기로 굳게 결심함을 보고 그의 말하기를 거쳤다라고 말하고 있습니다. ทีนี้บอกว่าเมื่อนาโอมีเห็นว่ารูธตั้งใจจะไปด้วยจริง ๆ แล้วนางก็ไม่พูดอะไรอีก 자, 나오미와 룻의 대화 속에서 ในบทสนทนาระหว่างนาโอมีกับรูธ 이 나오미의 마음에 룻에 있는 어떤 마음의 세계를 만납니다. คือนาโอมีเริ่มพบเห็นจิตใจของนางรูธ 그러면서 더 이상 나오미가 룻을 쳐내는 일을 중단합니다. แล้วนาโอมีก็เริ่มที่จะหยุดปฏิเสธหรือ 그리고 전에 ทำให้เขากลับ 읽었던 19절에서는 이제 나오미가 룻을 데리고 베들레헴으로 올라가는 이야기로 기록되어 และ 있습니다. ตั้งแต่ข้อที่19ที่เราอ่านก็จะเห็นว่าเขาพารูธเขาพาขึ้นไปด้วย 저는 이 이야기를 시작부터 오늘 저녁까지 이제 1장 이야기를 하고 있는데요. ผมตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มต้นเราได้พูดถึงบทที่1นี้มาตลอด 여러분 ครับ 마음에 어떻게 얼마만큼 내용을 받아들이고 그 속에 하나님을 만났는지는 모르겠습니다. ผมไม่ทราบว่าแต่ละท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ รับฟังและเข้าใจยังไงและรับจิตใจของพระเจ้าได้ 아마 ไหม 여러분이 갖고 있는 성경에는 그 뜻을 알는지 모르겠지만은 ผมไม่ทราบว่าทุกท่านที่มีพระคัมภีร์เล่มนี้อยู่เข้าใจมากน้อยแค่ไหน 이 18절에 기록되어 있는 굳게 결심함을 보고 하는 이 말의 의미는 แต่ในความหมายในข้อที่ 18 ที่บอกว่าเห็นว่ารูธตั้งใจจะไปด้วยจริงๆแล้ว 한국말에도 인간의 의지가 담겨 있는 내용의 단어예요. ถ้าดูในภาษาเกาหลีเนี่ยมันจะเป็นคำศัพท์ที่มีความตั้งใจของมนุษย์อยู่ 내가 마음을 정했다. ว่าฉันได้ตัดสินใจตั้งใจนะ 영어 성경에는 แต่ถ้าดูในพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษ 굳게 결심이라는 이 단어를 정한 마음을 보고라고 그렇게 이제 번역이 돼 있을 จะ 겁니다. ไม่ได้ใช้คำว่าตั้งใจ แต่ว่าจะเขียนไว้ว่าได้ตัดสินใจคือ 뭘 마음을 정했냐? คือหมายความว่าเลือกอะไร 내가 믿었던 내 하나님, พระเจ้าที่ฉันเคยเชื่อ 내가 의지했던 내가 살아왔던 민족과 백성들로부터 얻었던 거 ชนชาติที่เราเคยอยู่ด้วยเคยเลือกเคยที่จะตาม 그렇게 살아왔던 내 삶이 부질없는 인생의 삶인 걸 발견하게 될 때 เมื่อได้ค้นพบว่าที่เราเคยใช้ชีวิตมาแบบนี้มันเปล่าประโยชน์สิ้นดี 그걸 버리고 떠나게 될 것입니다. เขาตัดสินใจจะทิ้งสิ่งนั้นและออกจากตรงนั้น 신앙의 변화는 จุดเปลี่ยนของชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ 여러분이 아무리 애쓰고 노력해도 절대로 변화가 안 됩니다. ไม่ว่าคุณจะพยายามขนาดไหนก็ไม่เปลี่ยนครับ 여러분이 정말 신앙의 변화를 받고 싶으면 แต่ถ้าทุกท่านอยากจะได้รับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ 여러분의 마음을 정확하게 보여주는 จะต้องมีสิ่งที่ได้เห็นจิตใจของเราอย่างชัดเจ 내 น 마음의 상태를 정확하게 알게 해주는 จะต้องมีสิ่งที่ทำให้เรารู้สภาพในใจของ 그 เรา 부분에서 여러분의 마음의 상태를 발견하기 전에는 จนกว่าจะถึงจุดนั้นที่เราได้ค้นพบใจเราเอง 마음을 바꾸는 것은 불가능합니다. เราจะเป็นไปไม่ได้จะเปลี่ยนใจ 여러분 외형적인 모양을 가지고 여러분 바꾸는 것은 쉽게 할 수 있을 겁니다. คือถ้าเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกเปลี่ยนอะไรภายนอกง่ายครับ 제가 미얀마에서 말씀을 전하다가 ตอนที่ผมอยู่ที่พม่าผมสอนพระค 이런 이야기를 하다가 ำแล้วผมก็พูดเรื่องนี้ 어떤 친구를 보고 물었어요. แล้วผมก็ถามกับคนคนหนึ่ง 당신의 머리 스타일이 좀 특이한데 ผมบอกกับเขาว่าตอนนี้สไตล์ผมคุณแปลก 그 มากเลย 머리를 왜 그렇게 깎았냐고 ผม 물어봤어요. ถามเขาว่าทำไมถึงได้ตัดผมทรงนี้ 이발사 아저씨가 깎아줬다 하더라고요. เขาก็บอกว่าอ๋อลุงที่ร้านเขาตัดให้ 그냥 가만히 있는데 그렇게 깎았냐 물어봤어요. ผมก็ถามว่าเอาเธอนั่งอยู่เฉยๆแล้วเขาตัดให้เฉยเลยเหรอ 내가 볼 때는 머리를 선님처럼 벽붙이면 참 멋있겠다 그랬어요. แล้วผมก็บอกว่าถ้าเธอฉันคิดว่าถ้าเธอโกนเหมือนพระเนี่ยน่าจะดูเท่มากเลย
그러면 1년에 두 번만 깎으면 되지 แล้ว 않느냐고. ปีหนึ่งเนี่ยเธอประหยัดค่าตัดผมไปเหลือแค่ปีละ2 ครั้งเองนะ 돈도 안 들고 ไม่ต้องใช้เงินเยอะด้วย 머리 감을 이유도 แล้ว 없고 ไม่ต้องเปลืองยาสระผมด้วย 얼마나 좋냐고. ดีขนาดไหน 제가 어릴 때는 머리를 늘 그렇게 베꾸치고 ซึ่งตอน 다녔어요. เด็กๆผมก็จะโกนแบบนี้บ่อยๆครับ 자, 왜 그렇게 하죠? แล้วทำไมครับทำ 여기 ไม 앉은 여러분 전부 머리 스타일이 다 달라요. ทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็มีสไตล์ผมที่ต่างกัน 저도 제 머리 스타일이 다릅니다. ผมเองก็มีทรงผมของผมที่ต่าง 저는 제가 머리 감을 때 굉장히 까다롭게 이야기를 해요. ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างอ่อนละเอียดอ่อนต่อการตัดผมมาก 이번에는 제가 머리를 약간 좀 짧게 감고 อ 왔습니다. ย่างครั้งนี้ก่อนมาเนี่ยผมก็ตัดผมสั้น 여기 หน่อย 왔다가 이제 갔다가 이렇게 하다 보면 이제 뭐 이발할 시간이 없어가지고 เพราะว่าถ้าผมไปโน่นไปนี่เดินทางหลายวันจะไม่มีเวลาตัดผม 그래서 이제 시간이 나올 그 타임까지 계산해가지고 이렇게 좀 깎아주세요. 저겠습니다. ผมก็คำนวณก่อนหน้านี้ว่าจะต้องตัดอีกทีเมื่อไหร่แล้วก็บอกให้เขาตัดสั้นป 저는 ระมาณนี้ 보편적으로 이발관에서 머리 감고 가는 시간이 15일쯤 되면 머리를 깎으러 가요. โดยปกติผมจะตัดผมภายในประมาณ 15 วันตัดครั้งหนึ่ง 그래서 ครับ 항상 기가 머리카락부터 필랑말랑한 그렇게 깎아서 15일 지나 손을 또 댑니다. คือจะให้เส้นผมเนี่ยเหมือนเกือบจะแตะที่หูก็ตัดทีหนึ่ง 내가 15 วัน 원하는 머리 스타일이 있어요. มันจะมีสไตล์ผมที่ผมคิดครับ 여러분이 여러분 원하는 머리 스타일이 있을 แน่ 겁니다. นอนทุกท่านเองก็มีสไตล์ผมที่คุณคิด 그냥 이런 머리를 제가 원하는 게 아니고 มันไม่ใช่แค่อะไรอย่างนี้ก็ได้ 자 어떤 누군가가 그 머리 스타일을 하고 있을 때 굉장히 보기 좋고 점잖은 벌써 야 나도 저렇게 하면 되겠다 좋겠다는 그 마음이 올때 แต่บางครั้งเราเห็นสไตล์ผมของคนอื่นแล้วเรารู้สึกว่าโอ้ทรงนี้ดีจังเลยดูเรียบร้อยดูเท่จังเลย 그 모양의 여러분이 머리 스타일을 만들 겁니다. เมื่อเราคิดอย่างนั้นเราก็จะไปตามสไตล์ของ 특히 เขา 예민한 건 여자들이 더 예민하죠. และโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยจะเซนซิทีฟกับเรื่อง 제 นี้ 아내는 항상 옷을 살 때 저를 데리고 가요. ภรรยาผมเนี่ยทุกครั้งที่จะไปซื้อเสื้อผ้าจะพาผม 나 ไปด้วย 시간 없어 못 ผมบอ 가. กโอ้ผมไม่มีเวลาผมไปไม่ 그러면 ได้ 혼자 가서 옷을 사가지고 와요. แล้วเขาก็จะไปคนเดียวไปซื้อเสื้อ 와서 물어봐요. แล้วเขาก็กลับมาถาม 여보 여기 한번 봐봐. ที่รักดูนี่สิ 옷이 어때? ดูเป็นไงบ้าง 잘 어울려? เหมาะกับฉันไหม 엄마 그냥 입어. ผมก็บอกว่าใส่อะไรก็ได้ 보라니까. ก็ใส่แล้วดูดีอยู่แล้ว 당신 눈은 정확하잖아. สายตาของคุณก็ 좀 ดีอยู่แล้ว 봐줘. คุณดูให้หน่อยสิ 내 눈이 뭐가 정확해? โอ้ยฉันตาไม่ดีหรอก 나 잘 몰라. ฉันไม่รู้ 네 좋으면 되는 거지 뭐. อะไรที่ดีในสายตา 아 เธอก็เอา 그러지 เธอ 말고. เดี๋ยวดูให้ห 내가 น่อย 맹세에게 사모인데 ฉันน่ะเป็นภรรยา 옷이 จาร 안 ย์เนี่ย 맞으면 안 되잖아. จะแต่งตัวมั่วก็ไม่ได้ 옷이 사이즈 맞는 거 입으면 되지. ก็แต่งตัวถ้าเข้ารูปถ้าเข้าโอเคก็ 아니, โอเค 옷을 แล้วแหละ 입었을 때 내 얼굴이 살아야 될 거 아니야. ก็ถ้าแต่งแล้วมันหน้าก็จะต้องโอเคกับ 얼굴은 เสื้อด้วย 항상 살아있어 안 죽었어 ผม 걱정하지 บอกว่า 마. โอ้หน้ามีชีวิตอยู่แล้วไม่ตายหรอกไม่เป็นไร 네, 죽으면 묻어줄게. เดี๋ยวถ้าหน้าดูตายเดี๋ยวผมฝังให้ 그게 이제 제 아내가 제가 만족해야 흡족하게 옷을 입어요. คือภรรยาผมเนี่ยจะอยากให้ผมดูแล้วรู้สึกพอใจ 제 아내는 미술을 전공한 사람이에요. คือภรรยาผมเป็นคนที่เรียนมาทางด้านศิลปะครับ 저는 미술을 전공하지 แต่ผ 않았어요. มเนี่ยไม่ได้เรียนทางด้านศิลปะ 저는 굉장히 그림을 그리는 걸 좋아하는 사람이에요. แต่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบวาดรูปนะครับ 그걸 한번 딱 보면 그걸 그대로 제가 그려내요. พอผมดูอะไรมาผมก็จะวาดรูปตามนั้น 제가 안 해서 그렇지. แค่ผมไม่ได้วาดเท่านั้นเอ 그래도 ง 우리 이제 그런 감각이 굉장히 내가 봐도 감각을 제가 갖고 있어요. ซึ่งผมเองก็รู้สึกว่าผมมีเซนส์ในการวาดรูปพอสมควร 그래서 이제 그걸 제가 지적해주고 고쳐주고 이야기를 해줍니다. บางทีผมก็เลยไปชี้แนะคนอื่นว่าอันนี้น่าจะแก้อย่างนี้แบบนี้ 그 옷이나 머리 스타일을 할 때 ตอนที่แต่งไม่ว่าจะเป็นสไตล์ผมหรือว่าสไตล์การแต่ง 자기와 ตัว 비슷한 사람이 입고 있는 옷을 할 때 야 좋게 보일 때 나도 그 옷을 입고 싶어 해요. เมื่อมีใครบางคนที่ดูคล้ายกับเราแล้วดูสวย เราก็รู้สึกอยากจะแต่งแบบนั้นกับ 그걸 เขา 발견할 때 내가 그렇게 취하게 되죠. คือเมื่อเราค้นพบว่านี้ดูสวยเราก็จะคว้าสิ่งนั้นมาเป็นของเรา 이번에 한국에서 월드 캠프 하는데 อย่างปีนี้เราก็จัดเวิร์คแคมป์ที่เกาหลีครับ CLF 담당에서 막 건의가 들어왔어요. ทางด้านกลุ่ม CLF เขาก็มาขอกับผม 자기들 옷 색깔을 좀 바꿔달라고. ให้ช่วยเปลี่ยนสีเสื้อของเขาให้หน่อย 어떤 색으로 바꿔주면
바꾸면 되냐 물으니까 ผมก็ถามว่าแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีอะไร 월드 캠프에 교사들이 입는 옷이 있어요. 색깔이. มันจะมีสีเสื้อที่คุณครูเวอร์แคมป์เขาใส่กัน 그게 ค 이제 รับ 곤색인데 จะออกเป็นสีน้ำเงินเข้ม 자기들이 그 색깔 입으면 안 되냐? เขาถามว่าขอใส่เป็นสีแบบ 그럼 นั้นได้ไหม 교사들은 똑같은 색인데? เอ้าถ้าอย่างนั้นก็ไปชนกับสีของพว 그럼 กครูนะสิ 교사들은 자기들 흰색을 입고 เขาบอกว่าก็ให้ครูเขาใส่สีขาวไป 자기들이 곤색을 입고 ส่วนพวก 싶다는 เขา 거예요. อยากใส่สีน้ำเงินเข้ม 그 이제 고민을 많이 했지요. เราก็เลยคิดกันเยอะมาก 그러면 ครับ 그냥 교사들도 곤색 입고 CNF도 곤색이면 안 되냐? เฮ้ยถ้าอย่างนั้นก็ให้ทั้งคุณครูและพวก CLF ใส่เสื้อสี 그러면 เดียวกันไปเลยไหม 구분이 안 된다는 거죠. แต่เดี๋ยวมันจะแยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร 아마 교사들이 흰 걸 안 입으려 할 텐데요. แต่พวกคุณครูก็คงไม่อยากใส่สีขาวกันหรอก 왜 CNF에서 흰 색깔을 안 입으려고 합니까? แล้วทาง 물어봤어요. แล้วผมก็ถามว่าทำไมทาง CLF จึงไม่อยากใส่สีขาวล่ะ 의견이 뭐냐 물어보니까 ก็ถามเหตุผลครับ 흰색이 좋기는 좋은데 เขาบอกว่าสีขาวก็สวย 음식을 먹다가 뭐가 흘리면 묻으면 너무 보기 แต่ทุกครั้ง 좋다는 ที่กิน 거죠. ข้าวกินอะไรแล้วมีอะไรมาเปื้อนปุ๊บมันก็เห็นชัดมากเลย แล้วมันดูไม่ดี 너무 보기가 좋아가지고 안 입는데요. มันเห็นชัดมากจนดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ 한국 음식이 국물 음식이 많잖아요. และอาหารเกาหลีจะมีอาหารที่เป็นซุปแกงเยอะ 그러시다가 옷에 흘리면 แล้วพอกินไปมันกระเด็นมา 옷이 너무 예쁘다는 거죠. คือเสื้อมันก็จะเป็นลวดลายเลย 입고 다니니까 민망한 정도로 예쁘대요. มันสวยมากจนมันอายที่จะไปใส่ 근데 ต่อหน้าคนอื่ 곤색은 น 흘려도 표가 안 난다는 แต่ 거예요. ถ้าเป็นสีออกน้ำเงินเข้มหรือดำเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเห็น 그렇게 말한 이해는 해요. พอเขาพูดอย่างนั้นก็เข้าใจครับ 보편적으로 CLF에 참석하는 목사님들 나이가 많은 분들이에요. เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้เข้าร่วม CLF จะเป็นคนที่อายุมากหน่อย 한국에 있는 목사님들 젊은 분이 많은데 แล้วที่เกาหลีเนี่ยก็จะมีพวกอาจารย์ที่ยังหนุ่มๆอยู่ 우리 선교에 속하지 않은 다른 데서 오시는 목사님들 굉장히 나이들이 많아요. แต่ว่าอาจารย์คนอื่นๆที่มาจากโบสถ์อื่นๆเนี่ยเขาอายุ 근데 มากครับ 그분들은 식사 시간에 보통 2-30분씩 걸려요. แล้วพวกเขาใช้เวลาทานอาหารปกติเฉลี่ยแล้ว 20-30 นา 월드 ที 캠프 참석하면 식사를 5분 안에 끝내야 돼요. แต่ถ้าเข้าร่วมเวิร์คแคมป์จะต้องกินอาหารให้เสร็จภายใน 5 นาที 그러니까 이제 그릇 막 먹다가 보면 แล้วพอพวกเขาเริ่มรีบกินอาหาร 하얀 티에 เสื้อผ้าสีขาว 빨간색이나 ก็จะเริ่มเปื้อน 황색이 สีแดง 묻으면 หรือสีอื่นๆครับ 특히 한국 김치가 떨어지면 참 보기 โดยเฉ 좋습니다. พาะกิมจิเกาหลีครับมันออกมาแดงสวยเลย 그걸 입고 못 다니잖아요. แล้วก็คงไม่กล้าที่จะใส่กันครับ 이제 데모를 하셨어요. เขาก็เลยเริ่มที่จะประท้วงนั่นเองครับ 아마 곤색으로 바꿔 드릴 것 같아요. คาดว่าปีนี้น่าจะเปลี่ยนเป็น 자, สีออกน้ำเงิน 여러분 เข้ม 내가 마음의 세계에 변화가 되려면은 ถ้าหากว่าโลกจิตใจเรามันเปลี่ยน 현재 내 마음이 이 마음으로 하나님과의 사귐에 문제가 있나 없나 เราจะต้องรู้ก่อนว่าใจตอนนี้ของเราใจเนี้ยมันมีปัญหากับระหว่างเรากับพ 그걸 ระเจ้าไหม 발견하지 않으면 ถ้าเราไม่ค้นพบสิ่งนี้ 그 변화는 불가능합니다. จุดเปลี่ยนจะไม่เกิดขึ้นเป็นไปไม่ 자 ได้ 여기 나오미와 룻과 오르바가 세 가부가 베들레헴으로 올라가는데 นาโอมีรูธและโอรปาทั้ง3คนกำลังจะไปสู่เบธเลเฮ 이 ม 오르바와 룻이 지금까지 나오미가 사는데 아무 문제가 없어요. โอรปากับรูธตอนอยู่ด้วยกันตอนแรกไม่เคยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ 여기서 이제 베들레헴으로 올라가려고 하니까 แต่พอจะเริ่มออกเดินทางไปสู่เบธเลเฮ 이 ม 베들레헴에는 지금 이 마음을 갖고는 갈 수가 없는 거예요. จะไปสู่เบธเลเฮมจะไปด้วยใจนี้มันไม่ได้แล้ว 그래서 여기서 이걸 계속 나오미가 쳐내는 거예요. นาโอมีจึงเริ่มทำการตัดสิ่งนี้ออก 쳐낼 때마다 무슨 이야기를 합니까? ทุกครั้งที่จะตัดออกทำยังไงครับ 내가 오늘 밤에 하나님 은혜를 입어서 ในคืนวันนี้ฉันได้รับพระคุณจากพระเจ้า 내가 아이를 생산한다고 하자. สมมติว่าฉันได้รับพระคุณและฉันคลอดลูกวันนี้ 그 เลย 아이가 자라기까지 너희가 참지 못하고 떠날 것이다. แต่กว่าเด็กคนนี้จะโตขึ้นแต่งงานกับเธอเธอคงทนไม่ได้หร 나는 อก 남편이 없다. ฉันน่ะไม่มีสามีแล้ว 내가 너희들이 원하는 걸 채워줄 능력이 없다. และฉันก็ไม่มีความสามารถพอที่ 너희들 จะเติมเต็มให้เธอ 젊어서 절대로 정욕을 못 이기고 떠나가게 될 แล้วพวกเธอก็ 것이다. ยังสาวอยู่พวกเธอคงเอาชนะความตัณหาใน 이 ใจไม่ได้ 베들레헴에는 그게 안 된다. แล้วไปเบธเลเฮมมันทำอย่างนั้นไม่ 그러니까 ได้ 너희들 돌아가라. พวกเธอกลับไปเธอ 그렇게 계속 쳐내잖아. แล้วก็คอยพยายามทิ้งพวกเขาตัดพวกเขาเรื่อย 이 오르바는 떠나가요. ๆตอนนั้นโอรปาก็ได้ไปครับ 근데 룻은 แต่ 그 รูธ
나오미에게 뭐라고 말하냐면 ก็ได้บอกกับนาโอมีว่า 어머니 하나님이 내 하나님 되고 พระเจ้าของแม่ก็เป็นพระเจ้าของฉัน 어머니 백성이 내 백성이 되기를 원합니다 그랬어요. ชนชาติของแม่ก็จะเป็นชนชาติของ 자, ฉั 그 น 말을 들을 때 나오미의 눈에서 누세 마음을 만난 거죠. ตอนนั้นตอนที่นาโอมีได้ยินอย่างนั้นก็เริ่มได้เห็นค้นพบใจของรูธ 그 마음에 정한 마음을 본 거예요. ได้เห็นว่ามีใจที่ได้ตัดสินใจ 자, แล้ว 그러면서 그때부터는 이제 이 나오미가 룻을 데리고 들어가요. ตั้งแต่ตอนนั้นนาโอมีจึงได้พา 자, รู 제가 ธไป 성경을 몇 군데 찾아드릴게요. ทีนี้เราจะลองเปิดดูในพระคัมภีร์สักนิดห 여러분 นึ่ง 갖고 นะ 있는 ครับ 성경 ในพระคัมภีร์ที่ทุกท่านมี 자, 한번 찾아보겠습니다. เราจะลองเปิดดูนะครับ 사무엘상 성경을 한번 30장을 เราจะลอง 펴보실래요? เปิดดูในหนึ่งซามูเอลบทที่30นะครับ 사무엘상 30장입니다. หนึ่งซามูเอลบทที่30นะครับ 자막 안 띄워지니까 찾으셔야 돼요. อันนี้เราจะไม่มีพระคำขึ้นให้นะครับทุกคนต้องหานะครับ 목사가 못됐죠? เป็นอาจารย์ที่ไม่ดีมากเลยใช่ไหมครับ 여러분 다 성경 찾아라고. อยากให้ทุกท่านช่วยเปิดพระคัมภีร์ 나 ได้ 혼자만 찾으면 좀 그렇잖아요. จะให้ผมเปิดคนเดียวก็ยังไงอยู่ 같이 찾으셔야죠. หาร่วมกันนะครับ 자, 사무엘상 30장 11절을 눈을 맞춰 주십시오. หนึ่งซามูเอลบทที่30ข้อที่11นะค 자, รับ 11절부터 읽어 내려가겠습니다. 15절까지. อ่านตั้งแต่ข้อที่11ไปจนถึงข้อที่15นะครับ หนึ่งสองสา 시작. มเขาทั้งหลายพบชาวอียิปต์คนหนึ่งอยู่ที่กลางแจ้ง จึงนำเขามาหาดาวิดให้ขนมปังและเขาเดี๋ยวก่อนนะครับ 스탑. หยุดก่อนนะครับ 저를 쳐다보지 마시고 성경을 보십시오. ทำไมมองมาที่ผมอะครับ 자, ต้องดูพระ 없는 คัม 분 ภีร์ 자리 이동해서 앉으라고 얘기했죠. เมื่อสักครู่จึงได้บอกให้สลับที่นั่งกันนะครับ 옆자리 성경책 가지신 분을 찾아가서 앉아서 같이 보세요. ท่านใดที่ไม่มีพระคัมภีร์ก็หาคนที่มีพระคัมภีร์นั่ง 성경을 ด้วยกัน 보는 훈련도 여러분 받으셔야 돼요. เราต้องฝึกที่จะเปิดและ 저 อ่าน 쳐다보지 마십시오. ไม่ใช่มองมาที่ผม 자, นะครับ 다 눈을 전부 다 성경책을 เพราะฉะนั้นสายตา 쳐다보시고 ทุกคนจะต้องมองไปที่พระคัมภี 같이 ร์ 읽으십시오. แล้วอ่านด้วยกันนะครับ 다시 11절 ข้อที่11นะครับหนึ่งสองสาม 시작. เขาทั้งหลายพบชาวอียิปต์คนหนึ่งอยู่ที่กลางแจ้ง จึงนำเขามาหาดาวิดให้ขนมปังและเขาก็รับประทานและให้น้ำเขาดื่ม ข้อ 12절 ที่12 시작. หนึ่งสองสามและให้ขนมมะเดื่อแผ่นหนึ่งกับช่อองุ่นแห้ง2 ช่อ เมื่อเขารับประทานแล้ว จิตใจของเขาก็ฟื้นขึ้น เพราะเขาไม่ได้รับประทานขนมปังหรือดื่มน้ำมา3 วัน3 คืนแล้ว 13절 ข้อที่13หนึ่งสอง 시작. สามและดาวิดถามเขาว่าเจ้าเป็นคนพวกไหน และเจ้ามาจากไหน เขาตอบว่าข้าพเจ้าเป็นคนหนุ่มชาวอียิปต์เป็นคนใช้ของคนอามาเลกคนหนึ่ง เมื่อ3 วันมาแล้วข้าพเจ้าป่วยนายข้าพเจ้าจึงทิ้งข้าพเจ้าไว้ 14절 14หนึ่งสองสาม 시작. เรามาปล้นที่ถิ่นใต้ของคนเคเรธี และปล้นที่ส่วนของยูดาห์และที่ถิ่นใต้ของคาเลบและเราเผาเมืองสิกลากเสียด้วยไฟ ข้อที่ 15절 15หนึ่งสองสาม 시작. ดาวิดถามเขาว่า เจ้าจะพาเราลงไปถึงกองปล้นนี้หรือไม่ เขาตอบว่าขอปฏิญาณแก่ข้าพเจ้าในพระนามของพระเจ้าว่าจะไม่ฆ่าข้าพเจ้า และท่านจะไม่มอบข้าพเจ้าไว้ในมือนายของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงจะพาท่านไปที่กองปล้นนั้น 자, 여기에 다윗을 만났던 애굽 소년이 있습니다. ในนี้จะมีชาวอียิปต์ที่ได้พบกับดาวิดค 이 รับ 친구는 아말렉의 종이 되어서 살고 있었습니다. คนคนนี้เนี่ยเขาใช้ชีวิตเป็นคนใช้เป็นทาสของอามาเลก 다시 말하면은 พูดอีกครั้งก็คือ 애굽에 있던 이 소년이 애굽에 살아가기 어려워서 คือชายคนนี้อยู่ที่อียิปต์แต่อยู่ลำบาก 아말렉이라는 나라에 들어와서 직장을 구했는데 จนเขาย้ายมาอยู่ที่อามาเลกและหางานท 거기 군인의 위치에 들어와서 군사가 되어서
직장 생활을 하고 있었어요. ซึ่งงานของเขาในตอนนั้นคือเข้าไปในกองทัพทหารแล้วไปช่วยงานที่นั่น 그가 전쟁터에 나가고 함께 일을 하면서 거기서 이제 수입을 받아서 เขาเองจึงได้ออกไปรบร่วมกับพวกเขาแล้วก็ได้ผลประโยชน์ได้รับเงินจากตรงนั้น 돈을 차곡차곡 모아서 본국에 돌아가서 이제 잘 살아보려고 แล้วก็คิดว่าจะเก็บเงินเรื่อยๆจนเอากลับไปที่บ้านเกิดและอยู่ที่นั่น 막 그렇게 왔는지 모르겠지만 อันนี้ผมคาดเดาเฉยๆนะครับว่าน่าจะอย่างนั้น 아말렉 사람이 아니고 애굽 소년인데 아말렉의 종이 돼서 살고 있어요. แต่ที่แน่ๆเขาไม่ใช่คนอามาเลกเขาเป็นคนอียิปต์ที่มาทำงานอยู่ที่นั่น 전쟁하러 나갔다가 전쟁을 다 승리로 이끌고 ไปสู้รบพวกเขาก็ชนะครับ 돌아오는 길에 다윗이 거주하고 있는 시글락을 점령을 해서 แล้วระหว่างขากลับมาเนี่ยก็ไปบุกเข้าไปในเมืองสิกลากที่ดาวิดอยู่ 그 다윗이 모아는 모든 노랑물을 다 뺏어가고 แล้วก็ชิงทรัพย์สมบัติที่อยู่ในบ้านเมืองดาวิดทั้งหมด 심지어 다윗의 아내도 포로를 잡아 끌고 가고 แม้กระทั่งภรรยาของดาวิดก็ถูกลากไป 나머지 것은 전부 다 성막은 불질러 버렸습니다. ส่วนที่เหลืออยู่ตรงนั้นก็เอาไฟเผาทั้งหมด 다윗이 전쟁으로 갔다가 돌아와 보니까 พอดาวิดไปสงครามแล้วกลับมา 시갈락이 불타고 있는 거예요. ก็เห็นว่าสิกลากนั้นถูกไฟเผา 기가 막혔죠. โอ้โหกลับมาช็อกเลยครับ 펑펑 울고 있었어요. แล้วก็ได้แต่ร้องไห้ครับ 그러다가 같이 막 동료들이 같이 울었죠. แล้วพวกเพื่อนร่วมทีมก็ร้องไห้ด้วยกัน 한참 울다가 ร้องไห้สักพักใหญ่ 우리가 왜 이렇게 됐지? แล้วก็เริ่มคิดว่าเอ้ยเราทำไม 그래 ถึ 이 งเป็นอย่างนี้ 다윗을 따라갔다가 이렇게 된 거 아니야? อ๋อเป็นเพราะพวกเราติดตามดาวิดจึงเป็นอย่างนี้ 내가 다윗 따라 전쟁에 안 갔으면 내 아내가 안 잡혀갔을 เฮ้ย 건데. ถ้าพวกเราไม่ได้ตามดาวิดไปสู้รบไปโลสงครามเนี่ยเราก็ไม่โดนอย่างนี้ 이놈 때문에 내가 이 고생하는구나. อ๋อเราลำบากแบบนี้เพราะดาวิด 같이 막 울고 막 힘들하다가 จากที่พวกเขาเคยร้องไห้ด้วยกันตอนแร 너 ก 때문에 그래. ก็เริ่มหันมาชี้ว่า 전부 ดา 다 วิดเพราะเธอ 다윗을 นั่นแห 막 ละ 죽이려 그러는 거야. แล้วเริ่มอยากจะฆ่าดาวิด 다윗이 막 놀랬지요. ดาวิดก็ตกใจ 야, 지금 같이 슬퍼하고 같이 울고 있던 동료들인데. เฮ้ยเพื่อนร่วมเพื่อนของเราที่ร้องไห้ด้วยกันเศร้าด้วยกันอยู่ 모든 화살이 자기한테 날라오는 อยู่ 거예요. ดีๆกลายเป็นว่าชี้มาที่ตัวเอง 다윗을 หมดเล 죽이려고 ย 막 달라드니까 กลายเป็นว่าทุกคนคิดที่จะฆ่าดาวิด 다윗이 เหมือนกัน 너무 유급해가지고 ดาวิดก็ร้อนใจมาก 하나님을 찾아 나가더라고요. รีบแสวงหาพระเจ้า 하나님을 찾아내 하나님에게 물었어요. พอแสวงหาพระเจ้าก็ถามพระเจ้า 하나님, พระเจ้าครับ 내가 이 군대기로 따라 쫓아가면 ถ้าหากว่าผมตามทหารกองทัพนี้ 미치겠나이까? ผมจะไปตาม 하나님 ทันไหม 뭐라고 대답해 주셨냐면 และตอนนั้นพระองค์ก็ตอบว่า 쫓아가라. จงตามไป 네가 반드시 미치고 เจ้าจะไปทันเขาแน่ 정령 돌아 찾아올 거다. และจะช่วยได้แน่ 자, 그 말씀을 듣고 다윗이 모든 걸 내려놓고 이제 군사를 데리고 또 쫓아가요. คือดาวิดได้ยินอย่างนั้นก็เริ่มวางทุกอย่างลงแล้วก็รีบตามกองปล้น 으쌰으쌰 막 일어났는데 พอลุกขึ้นมาครับ 발목까지 물도 안 오는 버설 시내를 건너가도 힘들어서 못 가는 사람 남아 있고 ก็ไปเจอกับลำธารแล้วก็มีคนที่มีพอน้ำมาถึงแถวหัว 함께 따라간 400명을 데리고 쫓아갔어요. น้ำไปมาถึงข้อเท้าก็มีคนที่ไม่กล้าที่จะข้ามไปไม่มีแรงก็พักอยู่ แล้วก็ไปด้วยกันกับแค่400 คน 가다가 ระหว่างทาง 애굽 소년을 만났어요. ก็ได้เจอกับคนอียิปต์ 사람들이 불러다가 먹을 걸 주고 คนก็พาเขาขึ้นลุกขึ้นแล้วก็เอาอาหารให้ 물도 주고 แล้วก็ให้น้ำ 살아났어요. แล้วเขาก็เริ่มฟื้นขึ้นมา 그때 다윗이 이 친구한테 물었어요. ตอนนั้นดาวิดได้ถามกับ 거기 เขา 13절에 기록된 ซึ่ง 내용. เขียนบันทึกไว้ในข้อที่ 너는 네게 속하였으며 13 บอกว่าเจ้าเป็นคนพวกไหน 어디로 서냐? และเจ้ามาจากไหน 이 소년이 뭐라고 말하냐면 ตรงนี้จะเห็นว่าเขาตอบอย่างนี้ 저는 아말렉의 사람인데 ข้าพเจ้าเป็นคน 죄송합니다. 애굽 소년인데 ข้าพเจ้าเป็นคนหนุ่มชาวอียิปต์ 아말렉이 종이었습니다. เป็นคนใช้ของคนอามาเลก 사흘 전에 내가 병이 들었는데 เมื่อ3 วันฉันได้ป่วย 주인이 이 길바닥에 나를 버리고 갔습니다. สุดท้ายเจ้านายก็ได้ทิ้งฉันไป 그러면서 이 친구 다시 뭐라고 말하냐면 แล้วเพื่อนคนนี้เขาก็บอกว่า 14절에 ข้อที่ 우리가 그렛 사람의 남방과
เราปล้นถิ่นใต้ของคนเครธี 유다에 속한 지방과 และปล้นที่ส่วนของยูดาห์ 갈멜의 남방을 침노하고 และที่ถิ่นใต้ของคาเล่ 시갈락도 불살라버렸고 และเราเผาเมืองสิกลากเสีย 그가 했던 걸 다 이야기해 줬어요. เขาก็เล่าทุกอย่างให้ฟังหมด 시갈락을 불사르다는 것은 다윗의 성을 불질른 놈이잖아요. ซึ่งที่เขาบอกว่าเผาเมืองสิกลากหมายถึงเป็นคนที่เผาเมืองของ 다윗의 ดาวิด 아내를 포로로 끌고 나온 친구잖아요. แล้วหมายความว่าเขาเป็นคนที่พาภรรยาดาวิด 다윗이 ออกไป 많은 모든 노랑물을 다 훔쳐온 และเป็น 놈이잖아요. คนที่ปล้นทรัพย์สมบัติของดาวิดไปทั้งหมด 그때 이 친구에게 다윗이 뭐라고 말하냐면 ตอนนั้นดาวิดพูดกับคนคนนี้ว่า 네가 나를 그 군대에 그래 인도해 주겠느냐라고 물었어요. เจ้าจะพาเราไปถึงกองปล้นนี้ได้หรือเปล่า 자, 이 상황에서는 지금 자기가 누구 말 맞다나 바람 앞에 등장불처럼 목숨이 왔다 갔다 하는 친구인데 คือตอนเนี้ยครับชายหนุ่มคนนี้อยู่ในสภาพที่ชีวิตเนี่ยเป็นเหมือนกับเปลวไฟเล็กๆที่กำลังจะดับด้วยลม 이 친구 뭐라고 말하냐면요. แล้วตอนนั้นเขาก็ตอบว่า 자, 이렇게 말해요. เขาตอบอย่างนี้นะครับ 당신이 나를 죽이지도 아니하고 บอกว่าถ้าท่านสัญญาว่าจะไม่ฆ่าข้าพเจ้า 내 주인의 수중에 붙이지도 아니하겠다고 และท่านจะไม่มอบข้าพเจ้าไว้ในมือนายของข้าพเจ้า 하나님의 이름으로 맹세하십시오. ท่านปฏิญาณแก่พระในนามของพระเจ้า 그리하면 내가 당신을 이 군대에 인도해 주겠다 그랬습니다. ถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าจะพาท่านไป 저는 이 말씀 처음 읽을 때 뭐 이런 놈이 다 있어? ผมอ่านแล้วผมก็คิดเอ้ยมีคนแบบ 지가 นี้ด้วยเหร 죽고 อ 사는 어떤 파리 앞에 파리 목숨인데 คือชีวิตของเขาณตอนนี้เป็นชีวิตเหมือนแมลงคือจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ 아주 금방지게 나 안 죽이겠다고 맹세하라 하고 แต่ยังเป็นคนที่สามารถพูดได้ว่าถ้าสัญญาว่าจะไม่ฆ่าฉันนะ 그리고 내 주인에게 돌려보내지 않겠다 และสัญ 맹세하려고 ญาว่าจะไม่เอาฉันไปไว้ในมือของเจ้า 그러면 นาย 내가 해주겠다 하니까 ฉันจะพาไป 야 이거 대단한 놈이네 โอ้โหใจถึงมากเลย 그러다가 다시 성경 읽고 또 읽고 읽다가 ตอนแรกผมก็คิดอย่างนี้แล้วผมก็อ่านพระคัมภีร์ไปเรื่อยๆหลายรอบ 깜짝 놀란 사실을 จนผมได้ 발견했어요. พบความจริงเรื่องหนึ่งที่น่าตก 이 ใจ 이야기는 그런 이야기가 아니에요. มันรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องแบบนั้น 자, 내가 애굽 소년이었는데 คือฉันเนี่ยเคยเป็นหนุ่มชาวอียิปต์ 아말렉 종이었었습니다. แล้วเคยไปรับใช้คนอามาเลก 사흘 전에 병이 들었을 때 แล้วเมื่อ3 วันก่อนที่ฉันป่วย 아말렉 왕이 나를 버렸습니다. พวกผู้นำของอามาเลกได้ทิ้งไว้ 그래서 낮살 밤살 먹지 못하고 죽어가고 있을 때 แล้วก็ไม่มีอะไรจะกินเป็นวันเป็นคืนแล้วกำลังจะตาย 당신이 나를 살려줬지 จ 않습니까? นท่านมาช่วยเราไว้ 그러면서 자기 신분을 그대로 드러내놓고 แล้วเขาก็เอาตัวตนของเขาปรากฏอย่างชัดเจ 네가 น 나를 그 군대로 인도해 달라 그러니까 แล้วเมื่อดาวิดบอกว่าช่วยพาเราไปถึงกองปล้น 이 นั้นหน่อย 다윗에게 두 가지를 이야기를 해요. ตอนนั้นเขาได้พูด2 อย่างครับ 당신이 나를 죽이지도 아니하고 พูดว่าถ้าท่านไม่ฆ่าข้าพเจ้า 내 주인에게 돌려보내지 แล้ว 아니하겠다고 ก็ไม่คืนข้าพเจ้าให้กับนาย 하나님으로 맹세해 달라는 거예요. ขอท่านปฏิญาณในนามพระเจ้า 그러면 ด้วย 하겠다는 얘기잖아요. ถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าจะพาไป 맞지요? ใช่หรือเปล่าครับ 그럼 이게 죽이지 말라는 말이 무슨 ถ้าอย่างนั้นที่ 말이에요? บอกว่าไม่ฆ่าข้าพเจ้าคือแปลว่าอะไรครับ 마음에 안 들면 버리지 말라 그 말입니까? แปลว่าถ้าว่าไม่ถูกใจอย่าทิ้งนะ แปลว่าอย่างนี้หรือเปล่าครับ 죽일까봐 겁이 나서 그래요? หรือเขาเป็นเพราะว่าเขากลัวว่าจะโดนฆ่า 이게 무슨 말이에요? แปลว่าอะไรครับ 자, 제가 하나 더 찾아드릴게요. ผมจะลองเปิดดูอีกสักข้อหนึ่งนะครับ 여기에다가 여러분은 뭘 넣어 놓으십시오. 연필이나 아무거나 넣어 놓으시고 เราขั้นไว้ตรงนี้นะครับเอาปากกาเอาอะไรขั้นไว้ก่อนก็ได้ 10편 119편으로 한번 가볼게요. แล้วเราลองข้ามไปที่พระคำสดุดีบทที่ 10편 119편 สดุดีบทที่119นะครับ 거기 가면 9절, 10절, 11절이 있는데 จะมีข้อที่9 10และ11นะครับ 다윗이 하나님 앞에 기도하는 내용 중에 이 말이 있어요. ตอนที่ดาวิดอธิษฐานจะมีเรื่องแบบนี้ครับ 10편 119편 9절에 ในสดุดีบทที่119ข้อที่9 다윗이 이렇게 말하고 있습니다. ดาวิดได้พูดอย่างนี้ครับ 청년이 무엇으로 그 형실을 깨끗게 하리까? หนุ่มๆจะรักษาทางของตนให้บริสุทธิ์ได้อย่างไร
청년의 어떤 의지와 각오, 노력으로는 불가능하다 그 말입니다. คือแปลว่าไม่ว่าหนุ่มสาวเนี่ยจะพยายามทำยังไงก็ไม่ได้นั่นเองครับ 주의 말씀을 따라 삼가할 것이다라고 되어 แล้ว 있습니다. ก็บอกต่อมาว่าโดยระแวดระวังตามพระวจนะของพระองค์ 10절에 ข้อที่10นะครับ 내가 전심으로 주를 찾아싸우니 ข้าพระองค์แสวงพระองค์ด้วยจิตสุดใจของข้าพระองค์ 주의 계명에서 떠나지 말게 하소서. ขออย่าให้ข้าพระองค์หลงไปจากพระบัญญัติของพระ 자, อง 이 ค์ 말이 무슨 말이에요? อันนี้แปลว่าอะไรครับ 내가 온 마음으로 주님을 찾아왔습니다. คือข้าพเจ้าได้ลองแสวงหาพระองค์ได้สุดใจทั้งหมดแล้ 그다음에 ว 하는 말이 แล้วก็บอกต่อมาว่า 당신을 찾아왔는데 ได้ตามหาพระองค์ 주의 말씀에서 떠나지 말게 해달라 그래요. แล้วก็บอกว่าขออย่าให้ข้าพระองค์หลงไปจากพระคำของพระองค์ 맞습니까? ใช่หรือเปล่าครับ 자, 당신의 계명에서 떠나지 말게 하소서. บอกว่าอย่าให้ข้าพระองค์หลงไปจากพระบัญญัติ 하나님의 ของพระองค์ 말씀에서 안 떠나게 해달라는 거예요. คือหมายความว่าอย่าให้หลงไปจากพระดำรัสของ 아니 พระองค์นั่นเอง 내가 안 떠나면 되지 뭐. เอ้าก็เราก็ไม่ออกก็ได้ไม่ใช่เหรอใช่ไหมครับ 맞아 안 맞아요? ก็เราคิดอย่างนี้ก็ได้ถูกไหมครับ 이게 이상하잖아요. มันก็แปลกนะครับในนี้ 내가 온 마음으로 당신을 찾아왔다. บอกว่าข้าพระองค์แสวงพระองค์ได้สุดใจของข้าพระองค์ 근데 당신의 말씀에서 나 안 떠나게 해달라는 แล้ว 거예요. ก็บอกต่อมาว่าขออย่าให้ข้าพระองค์หลงไปจากพระบัญญัติของ 이 พระอ 말이 งค์ 무슨 말이에요? อันนี้แปลว่าอะไรครับ 누가 한번 대답해 มี 보실래요? ท่านใดพอจะตอบได้ไหมครับ 크게 อะไรนะครับ 하나님만 있게 해주세요. ขอให้อยู่ในพระเจ้า 정답은 아니지만 굉장히 근사치 대답을 하셨어요. ก็พอตอบก็ตอบดูมันก็ดูดีครับดูยิ่งใหญ่ดีนะครับ 자, 물어볼게요. แต่เราลองถามอย่างนี้ครับ 아마 여자가 남자한테 시집 가서 살면서 สมมติผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานไปอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง 이 남자가 나 버리면 어떡하지? เราคิดถ้าผู้ชายคนนี้ทิ้งเราจะทำยังไง 이 ดี 남자가 나를 버리면 나는 못 사는데. ถ้าผู้ชายคนนี้ทิ้งเราอยู่ไม่ได้ 그래서 시집 가는 그날부터 ตั้งแต่วันที่เราแต่งงานกับเขา 10년째도 그 마음 갖고 살고 จนผ่านไป10 ปีก็ยังมีใจแบบ 이제 นี้ 할머니가 돼도 그 마음을 갖고 살고 จนแก่เป็นคุณยายแล้วก็ยังคิดอย่างนี้ 지금도 그 마음 갖고 사는 분 계십니까 혹시? แม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังคิดแบบนี้มีใครคิดอย่างนี้อยู่ไหมครับ 내가 네 만나가지고 인생 배렸다 이놈아. ส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าอ๋อฉันเจอเธอฉันทรมานมากเลยในชีวิต 제 아내는 그래요. ภรรยาผมเนี่ยนะครับ 우리는 저 세상과 절대로 만나지 말자. เราเคยคุยกันว่า ถ้ามีชาติหน้าเราอย่าเจอกันเลย 난 네 같은 놈하고 안 살 거야. นัดไปอยู่ด้วยกันหรอกคนแบบเนี้ย 네 만나서 내 인생 배렸어. ฉันเจอเธอชีวิตฉันแหลกเหลวเลยเนี่ย 뭐 하려고 시집 왔는데 그러면? ผมก็เลยบอกว่า แล้วแต่งงานกับฉันทำไม 내가 오라 그래서? ฉันบอกให้ฉันแต่งกับฉันเหรอ 네가 좋아서 쫓아왔잖아. ก็เธอชอบฉันเองดิ 지금이라도 가라. เอาไปสิไป 아직 안 가고 있어요. แต่จนถึงตอนนี้ก็ไม่ไปครับ 자, 여러분은 어때요? แล้วทุกท่านล่ะครับเป็นไงครับ 제발 버리지 말아 주십시오. โอ้ขออย่าทิ้งฉันไปเล 저서를 ย 버리면 갈 데가 없어요. จะไม่มีที่ไปหรอกถ้าไม่มี 당신이 คุณ 나를 버리면 나는 못 살아요. ถ้าคุณทิ้งฉันไปฉันอยู่ไม่ได้ 저 버리지 말고 저 데리고 살아주세요. อย่าทิ้งฉันเลยขอให้ฉันอยู่ด้วย 그런 마음으로 사시나요? อยู่กันด้วยใจแบบนี้หรือเปล่าครับ 아닐걸요. น่าจะไม่นะครับ 우리 아내보다 더 심할걸요. ผมคิดว่าน่าจะหนักกว่าภรรยาผมกันแน่นอน 이 이야기는 무슨 이야기입니까? เรื่องนี้หมายความว่ายังไงครับ 당신이 나를 무하지 않겠다고요? บอกว่าขออย่าให้พระองค์เป็นยังไงนะครับ 이 애굽 소년이 다윗에게 คือหนุ่มชาวอียิปต์บอกกับ 나를 ดาวิด 죽이지 아니하고 ว่าอย่าฆ่าข้าพเจ้า 내 주인의 수중에 붙이지 아니하겠다고 แล้วอย่ามอบ
ข้าพเจ้าไว้ในมือของนาง 여호와 이름으로 맹세해 달라고 했습니다. ขอท่านสาบานปฏิญาณในพระนามพระเจ้า 다윗도 지금 하나님 앞에 뭐라고 말하고 있습니까? แม้กระทั่งดาวิดเองก็บอกกับพระเจ้าว่า 온 마음을 다해서 주님을 찾아왔습니다. ข้าพเจ้าเนี่ยได้แสวงหาพระองค์ด้วยสุดใจเลย 그런데 주의 계명에서 떠나지 말게 하소서. แล้วก็บอกว่าแต่ขออย่าให้ข้าพระองค์หลงไปจากพระบัญญัติของพระ 나는 องค์ 지금 당신이 필요해서 정말 목숨을 걸고 찾아왔지만은 หมายความว่าฉันเนี่ยต้องการพระองค์มากๆแล้วเสี่ยงชีวิตเสี่ยงทุกอย่างแล้วมาหาพระองค์ 나는 내일 당장 당신 버릴 놈입니다. แต่คนอย่างฉันจริงๆเป็นคนที่พระองค์สมควรทิ้งไปเลย 당신이 나를 붙잡아 달라는 เพราะฉะ 거예요. นั้นท่านขอจับฉันไว้หน่อย 당신이 나를 잡아주지 않으면 ถ้าหากว่าท่านไม่เมตตาข้าพเจ้า 나는 죽을 수밖에 없는 놈입니다. ข้าพเจ้าได้แต่เป็นคนที่ต้องตาย 나는 เท่านั้น 또 떠날 수밖에 없는 놈입니다. ได้แต่เป็นคนที่ได้จากท่าน 나는 ไป 절대로 당신을 쫓아갈 수 없습니다. ข้าพเจ้าไม่สามารถติดตามพระองค์ได้เลย 당신이 붙잡아줘야만 เพราะฉะนั้นพระองค์จะต้องจับข้าพเจ้า 내가 ไว้ 당신 곁에 있습니다. ข้าพเจ้าถึงจะอยู่กับพระองค์ได้ 이 얘기예요. มันหมายถึงอย่างนั้น 맞아요. ใช่หรือเปล่าครับ 자, 여러분은 어떤 마음으로 ทุก 갖고 ท่านล่ะครับ 계세요? มีใจแบบไหนกันครับ 자, 그래서 11절에 เพราะฉะนั้นในข้อที่ 내가 죽게 범죄치 아니하려 하여 주의 말씀을 마음에 두었다라고 되어 있어요. 11 บอกว่าข้าพระองค์ได้สะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ 자, 이 다윗은 뭐라고 말하냐면 ดาวิดนั้นบอกว่าอะไรครับ 아, 내가 주님을 안 떠날 수 있는 길이 있네. อ๋อมันมีทางที่เราจะไม่หลงไปจากพระอง 나는 ค์ 떠날 수밖에 없는 ที่ 놈인데 จริงเราเป็นคนที่ได้แต่หลงไปจากพระ 이러면 องค์ 되는구나. แต่มันมีวิธีอย่างนี้อยู่ 주의 말씀을 내 마음에 두면 คือเก็บสะสมพระดำรัสของพระ 하나님을 องค์ 내 마음에 모시면 คือเอาพระองค์ไว้ในใจของข้าพระองค์ 나는 떠날 놈이지만 จริงๆแล้วเราเป็นคนที่ได้แต่หลงไป 내 마음에 오신 하나님은 나를 붙잡아 แต่พระ 주는구나. เจ้าผู้ซึ่งเข้ามาอยู่ในใจฉันจะจับฉันไว้ 하나님은 나를 อ๋อ 지켜주시는구나. พระเจ้าจะคอยปกป้องฉั 그럼 น 하나님을 내가 마음에 두면 แล้วฉันเก็บพระเจ้าไว้ในใจแบบนี้ 나는 절대로 떠나지 않게 될 수 있구나. อ๋อจะทำให้เราไม่หลง 그걸 ไป 다윗이 발견한 거예요. นั่นคือสิ่งที่ดาวิดได้ค้น 자, พบ 그 다윗이 그런 속에서 자기를 발견하고 났는데 หลังจากที่ดาวิดได้ค้นพบตัวเองแบบนี้ 이 다윗이 지금 애굽 소년을 만났을 때 대화가 하고 있잖아요. ดาวิดก็ได้พบกับชาวอียิปต์และสนทนากัน 당신이 나를 죽이지도 아니하고 บอกว่าท่านขออย่าฆ่าข้าพระองค์ 내 주인에게 돌려버리지 아니하겠다고 และอย่ามอบข้าพระองค์ไว้ในมือของเจ้า 하나님 นาย 앞에 맹세해 달라는 ขอ 거예요. ท่านสาบานปฏิญาณต่อพ 나는 ระเจ้า 또 당신을 떠날 놈입니다. เพราะข้าพเจ้าเนี่ยเป็นคนที่ได้แต่ทิ้ง 나는 ไป 또 시글락을 불 질를 ข้าพเจ้าเป็น 놈입니다. คนที่ได้แต่ต้องเผาสิกลา 나는 또 당신의 아내를 끌고 갈 ข้าพเจ้า 놈입니다. คือคนที่ได้แต่แย่งเอาภรรยา 나는 ท่านไป 그런 놈입니다. ข้าพเจ้าเป็นคนอย่างนั้น 그런 나를 당신이 붙잡아 주시면 แต่คนอย่างฉันก็ขอท่านจับ 당신이 ฉันไว้ 원하는 삶을 살게 됩니다. แล้วฉันจะได้ใช้ชีวิตตาม 내가 죽고 사는 건 나하고 아무 상관없습니다. ฉันจะมีชีวิตรอดหรือจะตายไม่เกี่ยวกับฉันเลย 당신이 내 주인이 되어 แต่ 주시면 ท่านจะต้องเป็นนายของข้าพ 당신이 เจ้า 내 영혼의 목자가 되어 ท่าน 주시면 จะต้องเป็นผู้เลี้ยงของ 이제 ข้าพ 나는 เจ้า 당신으로 말미암아 삶을 살게 됩니다. ข้าพเจ้าจึงจะสามารถใช้ชีวิตโดยพระ 그 องค์ได้ 이야기를 지금 이 애굽 소년이 다윗 앞에 하고 있는 거예요. ซึ่งหนุ่มชาวอียิปต์กำลังพูดแบบนี้กับดาวิดอยู่ 다윗이 하나님 앞에 어떤 마음을 갖고 있었습니까? ดาวิดมีใจยังไงต่อพระเจ้าอยู่ครับ 하나님이 나를 붙잡아 주면 ถ้าพระเจ้าจับรั้งฉัน 나는 ไว้ 안 떠날 수 있구나. อ๋อเราก็จะไม่หล 나는 งไป 주님을 찾았지만 เราพยายามแสวงหาพระ 또 เจ้าก็จริง 마음들만 버리고 떠날 แต่ 놈인데 ใจเราเป็นคนที่ได้แต่ทิ้งพระองค์ไป 내가 안 ง่าย 떠나려면은 ๆถ้าเราจะไม่จาก 각오를 ไป 하고 결심을 하고 의지를 가져야 되는 게 ไม่ใช่เราจะ 아니고 ต้องพยายามดิ้นรนตั้งใจและพยายามที่ 이 จะดี 하나님을 내 마음에 모시고 살면은 แต่จะต้องมีพระเจ้าไว้ในใจ 하나님이 내 마음을 잡고 있는 และเป็น 동안에는 พระเจ้าที่จับใจฉันไว้ 나는 절대로 사단에 끌려가지 않는구나. ต่
ตอนนั้นเองที่ฉันจะไม่ถูก 이 มาสา 하나님 내 ลาก 마음을 ไป 붙잡고 있는 동안에는 ในช่วงที่พระเจ้าจับฉันไว้ 나는 죄악된 삶을 살고 싶어도 하나님이 ต่อ 지켜주시는구나. ให้ฉันอยากจะใช้ชีวิตตามบาปพระเจ้าก็จะปกป้องฉันไว้ 다윗은 그걸 주님 앞에 발견을 했어. ดาวิดได้ค้นพบสิ่งนี้ต่อหน้าพ 그러니까 ระเจ้า 지금 이 친구가 똑같은 이야기를 하고 있는 거예요. แล้วหนุ่มอียิปต์ก็พูดอย่างนั้นเหมือนกัน 그때 다윗이 이 친구를 데리고 이제 거기 가서 전쟁을 승리를 끌어요. ตอนนั้นดาวิดก็ได้พาหนุ่มอียิปต์คนนี้ไปแล้วช 지금 นะครับ 오늘 읽었던 룻기 1장에 룻이 나오미가 그 이야기를 하고 있는 พระ 거예요. คำนางรุธบทที่หนึ่งที่เราอ่านในตลอดวันนี้ก็เช่นเดียวกัน 어머니 하나님이 내 하나님이 되고 บอกว่าพระเจ้าของแม่เป็นพระ 어머니 เจ้าของ 백성이 ฉั 내 น 백성이 되기를 원합니다. ประชาชนของแม่เป็นประชาชนของฉัน 어머니 하나님이 어머니를 지켜주셨던 것처럼 เหมือนที่พระเจ้าของแม่ได้ปกป้องแม่ 어머니는 하나님을 버리고 생각을 따라 모압에 내려와서 살았지만은 แม่ถึงแม้ว่าจะทิ้งพระเจ้าแล้วมาอยู่ตามความคิด 어머니 ตามที่โม 마음과 อาบ 생각을 따라 그렇게 살면서 남편과 아들 둘이 다 죽였지만은 แม้จะใช้ชีวิตโดยปฏิเสธพระเจ้าแล้วกบฏต่อพระเจ้าแล้วทำให้สามีและลูกตายหมด 그런 어머니를 다시 베들레헴에 이끌어 하나님을 본 거예요. แต่ได้เห็นพระเจ้าที่ยังคงพาคุณแม่ไปสู่เบธเลเฮม 하나 어머니가 왜 저렇게 끌려가지? เฮ้ยทำไมคุณแม่ไปตาม 하나님을 อย่างนั้น 버리고 ได้ 베들레헴으로 떠나왔던 어머니가 왜 가지? เฮ้ยทั้งที่ออกมาจากเบธเลเฮมทำไม 아, กลับไป 우리 สู่เบธเลเฮ 어머니가 ม 자기를 믿어 살며 철두철미하게 불행과 저주 속에 왔던 자기를 발견하고 อ๋อคุณแม่ได้ค้นพบว่าเมื่อตามความคิดและแผนการของตัวเองมันล้มเหล 당신을 วยัง 믿지 ไง 않고 하나님을 믿고 말씀에 끌려가는구나. อ๋อณตอนนี้จึงไม่เชื่อตัวเองแต่ไปตาม 그 เสียงของพระเจ้า 하나님이 นี่ 내 เอง 하나님이 되면 อ๋อถ้าอย่างนั้นถ้าพระเจ้านี้เป็นพระเจ้าของ 나는 เรา 저주받은 민족의 딸이지만은 ถึงแม้เราจะเป็นชนชาติที่ถูกสาปแช่ 나는 ง 절대로 베들레헴에 들어갈 수 없는 저주받은 ทั้งที่เราเป็น 여자지만 ผู้หญิงที่ถูกสาปแช่งไม่สามารถเข้าในที่ประชุมของพระ 하나님이 내 เจ้า 하나님이 되면 แต่ถ้าพระเจ้าของคุณแม่กลายเป็นพระเจ้า 나도 ของฉัน 당당하게 베들레헴에 들어갈 수 있겠구나. ฉันก็จะสามารถเข้าไปในเบธเลเฮม 나도 ได้ 저 하나님이 내 하나님이 될 수 있겠구나. พระเจ้าก็พระองค์นั้นก็จะเป็นพระเจ้าของเราได้ 우선 그걸 본 거예요. รู้ได้ค้นพบสิ่งนั้น 하나님 우리에게 뭘 주고 싶어 하십니까? พระเจ้าอยากจะให้อะไรกับพวกเราครับ 성경을 찾아드릴게요. เราลองเปิดดูในพระคัมภีร์ด้วยกันค 여러분 รับ 성경 예레미야 31장 พระคัมภีร์เยเรมีบทที่31ครับ 31절에서 34절 내용을 한번 볼게요. ข้อที่31จนถึงข้อที่34นะครับ 자, 31장 บทที่ 31절 34절 우리 ข้อ 다인 목사가 읽겠습니다. ข้อที่31ถึง34จะเป็นอาจารย์ดาวิดอ่านนะครับพระเจ้าตรัสว่าดูเถิดวันเวลาจะมาถึงซึ่งเราจะทำพันธสัญญาใหม่กับประชาอิสราเอลและประชายูดาห์ไม่เหมือนกับพันธสัญญาซึ่งเราได้กระทำกับบัมพบุรุษของเขาทั้งหลาย เมื่อเราจูงมือเขาเพื่อนำเขาออกมาจากแผ่นดินอียิปต์เป็นพันธสัญญาของเราซึ่งเขาผิดถึงแม้ว่าเราได้เป็นสามีของเขาพระเจ้าตรัสดังนี้แหละแต่นี่จะเป็นพันธสัญญาซึ่งเราจะกระทำกับประชาอิสราเอลภายหลังสมัยนั้นพระเจ้าตรัสดังนี้แหละเราจะบรรจุพระธรรมไว้ในเขาทั้งหลายและเราจะจารึกมันไว้บนดวงใจของเขาทั้งหลายและเราจะเป็นพระเจ้าของเขาและเขาจะเป็นประชากรของเราและทุกคนจะไม่สอนเพื่อนบ้านของตนและพี่น้องของตนแต่ละคนอีกว่าจงรู้จักพระเจ้าเพราะเขาทั้งหลายจะรู้จักเราหมดตั้งแต่คนเล็กน้อยที่สุดถึงคนใหญ่โตที่สุดพระเจ้าตรัสดังนี้แหละเพราะเราจะให้อภัยบาปชั่วของเขาและจะไม่จดจำบาปของเขาทั้งหลายอีกต่อไป 자, 이 말씀에 하나님이 새 언약을 세워준 약속을 하셨는데요. คือถ้าดูจากพระคำนี้จะเห็นว่าพระเจ้าได้ทรงตั้งพันธสัญญาใหม่ 그 새 언약을 어디에다가 세워준다고 และ 말씀하셨냐면 พระองค์ตรัสบอกว่าตั้งพันธสัญญาใหม่นี้ที่ไหน 33절에 보면 ถ้าดูในข้อที่ 하나님이 세워주기로 한 이 새 언약은 33พันธสัญญาใหม่ซึ่งพระเจ้าทรงตั้งขึ้นใหม่ 당신의 이 법을 คือการเอากฎของพระเจ้านั้น 사람들 속 마음에다가 기록해 주겠다고 คือ 말씀하셨습니다. เอาบัญญัติของพระองค์จารึกบรรจุลงไปในใจของมนุษย์ครับ 하나님의 당신의 법을 เอาพระธรรมคือบัญญัติของพระอง 하나님을 ค์ 믿는 그 사람들의 속 마음에 기록하겠다 그랬습니다. จะถูกจารึกลงไปในดวงใจของ 자, คนทั้ง 거기 หลายค 기록을 รับ 하게 되면 ถ้าเมื่อได้บรรจุและจารึกลงไป 하나님은 기록된 그 사람이 하나님이 되고 พระเจ้าก็จะเป็นพระเจ้าของคนที่ถูกจารึก 기록된 그 사람 하나님의 백성이 된다고 และคนที่ถูกจารึกนั้นบอกว่าจะได้เป็นประชากรของพระเจ้า 맞아요. ใช่หรือเปล่าครับ 자, 이걸 누가 봤지요? แล้วใ
ใครได้สิ่งนี้ 나오미와 같이 살고 있던 누시란 여자가 ผู้หญิงที่ชื่อว่ารูธซึ่งอยู่กับนาโอมี 그 나오미를 보면서 하나님을 만난 거예요. เขาได้เห็นนาโอมีแล้วได้พบพระเจ้าจากตรงนั้น 저 나오미 하나님 อ๋อพระเจ้าของนาโอมี 나오미를 저렇게 개판으로 살았는데도 이끌어가는 저 하나님 ทั้งที่นาโอมีใช้ชีวิตเลวกบฏพระเจ้าใช้ชีวิตเละเทะแต่พระเจ้าก็ยังนำเขา 나도 저 하나님이 내 하나님이 되면 โอ้ถ้าหากว่าพระเจ้าพระองค์นี้เป็นพระเจ้าของเรา 내 신분은 저주받은 민족이 여자지만 แม้เราเป็นชนชาติที่ถูกพระเจ้าสาปแช่งก็จริง 절대로 베들레헴에 들어갈 수 없고 เราเองไม่สามารถเข้าในที่ประชุมที่เบธเลเฮม 저주받아 죽어야 하는 여자지만 เราเป็นผู้หญิงที่จะต้องพินาศและ 저 ตาย 하나님이 내 하나님이 되면 แต่ถ้าพระเจ้าพระองค์นี้เป็นพระเจ้าของฉัน 나도 살 수 있겠네. โอ้เราก็จะมีชีวิตรอดเหมือนกัน 아멘. อาเมนไหมครับ 그걸 지금 누시 본 거예요. รู้ได้เห็นสิ่งนี้ 아주 금방지게. แล้วสมมติเย่อ 어머니 หยิ่ง 하나님이 내 하나님 되기를 원하고 ไม่ใช่แบบเย่อหยิ่งอ้อยพระเจ้าของคุณเป็นพระเจ้าของฉัน 백성이 내 백성이 되기를 ประชากร 원합니다. ของคุณก็เป็นประชากรของฉัน 지금 무슨 죄주로? อะไรอยู่ดีๆมาอย่างนี้ได้ยังไง 죄 있는 주제예요. ไอ้ตัวเองเป็นคนบาปแท้ๆเป็นคนถูกสาปแช่งแท้ 절대로 하나 못도하는 ๆเฮ้ยไม่ 여자. สามารถเข้าแผ่นดินของพระเจ้าได้เลย 그런데 그 비밀을 이 여자는 본 거예요. แต่ผู้หญิงคนนี้ได้ค้นพบเคล็ดลับนี้ 그걸 발견했던 이 애굽 소년이 다윗 앞에 나 버리지 말라고. ซึ่งชาวหนุ่มชาวอียิปต์ได้ค้นพบสิ่งนี้เหมือนกันจึงได้พูดกับดาวิดว่าอย่าทิ้งฉัน 아말렉 왕은 나를 쓰다가 버렸습니다. ถ้าเป็นกษัตริย์อามาเลกได้ใช้ฉันและทิ้งฉัน 당신이 버리면 나 죽습니다. แต่ถ้าหากว่าท่านทิ้งฉันด้วยฉันจะตาย 나 죽이지 마십시오. เพราะฉะนั้นอย่าฆ่าข้าพเจ้า 나를 เลย 절대로 버리지 และอย่า 마십시오. ทิ้งข้าพเจ้าเด็ดขาด 나 책임지세요. 그 말이잖아요. อย่าช่วยชีวิตฉันไว้ด้วยแปลว่าอย่างนั้น 우리 자매님들 남편 보고 당신 나 책임져 줘. ซิสเตอร์ที่นั่งอยู่ตรงนี้ 나 บอก 버리지 마. บอกกับสามีว่ารับผิดชอบฉันหน่อย อย่าปล่อยมัน อย่าทิ้งฉันเลยถ้าฉันทิ้งฉัน 내가 ตาย 못나고 부족해도 데리고 살아줘. เพราะถึงแม้ฉันจะบกพร่องฉันจะอ่อนแอก็รับฉันไว้ด้วยเถอะ 우리 형제님들 บาร์เดอร์ 자매들 그렇게 말해요? บาร์เดอร์เคยได้ยินซิสเตอร์พูดอย่างนี้หรือเปล่าครับ 맨날 뭐라 그러지요? มีแต่ด่าเราใช่ไหมครับทุกวันเลย 여보 이게 뭐야 좀 똑바로 해. อ๋อที่รักคุณเนี่ยทำอะไรเนี่ยทำดีๆหน่อยได้ไหม 맨날 아내가 남편 막 뭐라 하고 바가지 끌고 하죠. ชอบโดนภรรยาว่าใช่ไหมครับโดนด่าเป็นประจำเลย 수양 끝나고 가면 절대로 안 그럴 거예요. เดี๋ยวจบงานอบรมนี้กลับไปเขา 여보 저 좀 ไม่น่า 데리고 살아주세요. ไม่น่าจะทิ้งเดี๋ยวเขา 저 จะไปบอก 버리지 마세요. โอ้คุณเพราะอย่าทิ้งฉัน 당신이 เลย 버리면 นะ 저는 죽어요. ถ้าคุณไม่มีคุณเดี๋ยวฉันตาย 그러실 거죠? จะกลับไปทำอย่างนี้ไหมครับ 우리 자매님들 그래 하실 거죠? ซิสเตอร์ทำได้ไหมครับ 안 하실 거예요? อ๋อจะไม่ท 와 되게 못됐네. ำโอ้เป็นคนที่นิสัยแย่มากนะครับ 남편이 버리면 살 수 있어요? โอ้สามีทิ้งฉันก็อยู่ได้อะไรอย่างนี้ 아 우리 자매님들이 남편을 데리고 살아주는 겁니까? อ๋อคือซิสเตอร์ช่วยเก็บสามีเหมือนกับเก็บมาเลี้ยงไว้ให้อะไรประมาณนี้เหรอฮะ 지금 이 친구는 정말 몸부림을 쳐요. เด็กคนนี้ชายหนุ่มคนนี้เขาพยายามดิ้นรน 그는 살아보려고 정말 온 마음을 다 쏟아서 아말렉을 위해서 살았는데 เขาก็พยายามทุ่มเทดิ้นรนเพื่อที่จะมีชีวิตและใช้ชีวิตเพื่ออามา 거기서 เลก 비참하게 버림을 받아서 죽음 앞에 와 있었습니다. แต่เขาก็ได้แต่ถูกทิ้งอย่างน่าสมเพชตรงนั้นแล้วมาอยู่ต่อหน้าความตาย 그래서 나를 다시 내 주인에게 돌려보내지 말아 주십시오. จึงได้บอกว่าอย่าให้ฉันกลับไปอยู่กับเจ้านาย 그 นั่น 말은 เลย 당신이 나를 책임져 แปล 달라는 ว่าท่านช่วยรับผิดชอบฉัน 나를 หน่อย 버리지 말라는 거죠. ช่วยอย่าทิ้งฉันไปเลย 그러면 나 죽습니다. ไม่งั้นฉันตาย 뭘 발견했습니까? เขาได้ค้นพบอะไร 살아보려고 몸부림을 치고 아둥바둥 살았던 이 친구가 ชายหนุ่มคนนี้ที่พยายามดิ้นรนเพื่อที่จะมีชีวิตรอด 그냥 단순하게 버림받은 게 아닙니다. เขาไม่ใช่แค่ 아, มาถึงจุด 이거는 นี้ 죽음의 길이구나. แต่เขารู้ว่านี่คือทางแห่งความ 이 ตาย 다윗과 하나가 되면 แต่ถ้าเราเป็นหนึ่งเดียวกับดาวิด 내가 사는 길이구나. นี่คือทางที่เราจะรอด 그걸 발견했던 이 친구는 ชายหนุ่มคนนี้ที่ได้ค้นพบสิ่ง 다윗 นี้ 앞에
자기 생명을 지금 เขาได้เริ่มไปสู่ชีวิตนั่นเอง 구걸을 하면서 울부짖고 있습니다. ขอร้องขอชีวิต 사랑하는 여러분, ทุกท่านที่รักครับ 여러분은 세상으로부터 버림을 받아본 적이 있습니까? ทุกท่านเคยถูกโลกทิ้งไหมครับ 여러분은 할 수 있는 한계가 어디까지인지 한번 가보신 적이 ทุก 있습니까? ท่านเคยไปถึงขีดจำกัดของตัวเอง 거기서 ทำได้ไหมครับ 철두철미하게 내가 할 수 없는 걸 และไป 발견합니다. จนถึงจุดที่เรารู้ว่าเรามันไม่ได้จากตรงนี้จริง 세상이 어디에도 내 마음을 미련을 두지 않을 겁니다. ๆ ถ้าอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นที่ไหนในโลกนี้เรารู้สึก 내가 ว่า 내 เชื่อไม่ 소리를 ได้ 듣고 나를 믿은 삶의 결과가 ผลสุดท้ายของการฟังเสียงตัวเองและเชื่อตัวเอง 내 และใช้ชีวิต 인생이 이렇게 비참하게 될 สุด 수밖에 ท้าย 없습니다. ชีวิตของฉันมันน่าสมเพชแบบนี้ 다시 이 소리를 내가 안 듣겠다. ฉันจะไม่ยอมฟังเสียงนี้แล้ว 더러운 놈, ไอ้สกปรก 야비한 놈, ไอ้ขี้โกง 치산 놈. ไอ้คนที่เลว 내가 네 소리 듣고 일생을 살면 내가 망했다. เพราะว่าเราตามเราก็เลย 다시는 พินา 네 ศ 소리 안 들어. เราจะไม่ฟังเสียงเราแล้ว 다시는 희진이 소리 안 들을 거예요. ฉันจะไม่ฟังเสียงฮีจินแล้ว 희진이를 칼을 쓰고 나를 속이는 마귀 새끼. เพราะว่ามันเป็นลูกมารที่อยู่ใน 나 네 ตัว 소리 มั 안 น 들어. ฉันไม่ฟังเสียงนี้แล้ 내가 ว 네 소리고 살아온 인생을 버렸어. เพราะฉันตามตัวเองก็เลยทำให้ชีวิตเละเทะ 하나님, พระเจ้า 저를 버리지 말아 주십시오. ขอพระเจ้าอย่าทิ้งข้าพเจ้าไปเลย 나는 당신을 찾을 수는 있지만 ข้าพเจ้าอาจจะแสว 또 งหาพ 당신을 ระองค์ 버릴 수밖에 없는 놈입니다. แต่ข้าพระองค์ก็ยังเป็นคนที่ได้แต่ทิ้ง 이 พระองค์ไป 계명에서 떠나지 않도록 나를 เพราะฉะนั้นข 지켜주시고 อพระองค์ทรงคอยปกป้อง 저는 ไม่ให้ 오늘 ข้าพ 이 เจ้าหลง 말씀을 ทางไป 붙여도 내일 말씀을 버릴 놈입니다. ข้าพเจ้าเป็นคนที่วันนี้จับพระคำไว้แต่พรุ่ง 그래서 นี้ 이 ทิ้ง 루시란 여자가 나오미를 딱 붙쫓아 올라가는 거예요. เหมือนที่นางรู้ได้จับเกาะแม่ผัวแล้วก็ตามไป 몸은 붙잡지 않았지만 ถึงแม้อาจจะไม่ได้ 이제 เกาะทางกาย 나오미 마음에는 룻밖에 없어요. แต่ในใจของรุธนั้นมีแต่นาโอมีเท่านั้น 룻의 เอง 마음에 밀착이 되어서 คือเขาเกาะติดนาโอ 룻의 มี 이끄는 그 이끌림 그대로 끌려가요. แล้วเขาก็ถูกจูงนำไปตามที่ไป 그 이야기는 2장 3장에 잘 기록되어 있습니다. ซึ่งเราจะเห็นในบทที่2ข้อที่3อย่างชัดเจน 사랑하는 여러분, ทุกท่านที่รักครับ 여러분 마음은 어디에 착상을 했습니까? ใจของทุกท่านเนี่ยได้ไปเกาะ 여러분 ติดอยู่ตรงไหน 마음은 어디에 마음이 정착을 했습니까? ใจของทุกท่านไปอาศัยไปพักอยู่ตรง 이 ไหนครับ 누선 자기와 자기 백성을 믿었던 삶이 허망을 발견하고 รูธซึ่งเคยเชื่อตัวเองเคยเชื่อประชากรของเขาได้พังทลายลง 말씀에 이끌려가는 나오미의 마음에 누선 합하고 함께 올라갑니다. แล้วรูธก็เริ่มที่จะร่วมจิตใจเป็นหนึ่งเดียวกับนาโอมีที่ไปตามเสียงพระดำรัส 이 นั้น 나오미는 모든 걸 다 비우고 베들레헴으로 돌아옵니다. นาโอมีได้ทิ้งทุกอย่างแล้วมาที่เบธ 그가 เลเฮม 베들레헴 사람들이 나오미를 보고 야 나오미 아니야 나오미야 나오미야 คนที่เบธเลเฮมก็บอกว่าโอ้นาโอมีเหรอนาโอมีนาโอมีกลับมาแล้วเหรอ 막 나오미를 보고 좋아하고 기뻐하고 반겼어요. พอคนเห็นนาโอมีก็ดีใจที่เขากลับมายินดีต้อนรับ 근데 나오미가 뭐라 ตอนนั้น 그러냐면 นาโอมีบอกว่า 나를 나오미로 하지 마라. อย่าเรียกฉันว่านาโอมีเลย 볼게요. ดูในพระคำนะครับ ในข้อที่ 20 ครับ 나오미가 그들에게 이르되 나를 나오미라 칭하지 말고 마라라 칭하라. 이는 전능자가 나를 심히 괴롭게 하셨습니다. นาโอมีตอบเขาว่าขออย่าเรียกฉันว่านาโอมีเลยขอเรียกฉันว่ามาราเถอะเพราะว่าองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้ทรงกระทำแก่ฉันอย่างขมขื่น 내가 풍족하게 나갔더니 여호와께서 나를 비워 돌아오게 하셨느니라. 여호와께서 나를 징벌하셨고 전능자 나를 괴롭게 하셨거늘 너희가 어찌 나를 나오미라 칭하느냐. เมื่อฉันจากเมืองนี้ไปฉันมีทุกอย่างครบบริบูรณ์พระเจ้าทรงพาฉันกลับมาตัวเปล่า เมื่อพระเจ้าทรงให้ฉันทุกข์ใจดังนี้ และองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ให้ฉันต้องประสบเหตุร้ายเช่นนี้ จะเรียกฉันว่านาโอมีทำไมเล่า 이 나오미는 베들레헴에 살 때 ตอนที่นาโอมีอยู่ที่เบธเลเฮม 풍족한 걸 누리고 살고 있던 여자였습니다. เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยอยู่ในความสุขอุดมสมบูรณ์ 베들레헴을 떠나기 전에 나오미는 어떤 레벨인 위치에 있던 사람이었어요. หมายความว่าก่อนที่เขาจะออกจากเบธเลเฮมเขาเป็นคนมีระดับเป็นคนที่มีคนเป็นคนสูง 비워버렸어요. แต่พระเจ้าทำให้เขาว่างเปล่าทั้งหมด 나오미의 몸만 남기고 다 เหลือ 비웠습니다. เพียงแค่ตัวของนาโอมีพระเจ้าท
ทำให้ถูกทิ้งทั้งหมด 나 나오미로 하지 마. นาโอมีจึงบอกอย่าเรียกฉันว่านาโอ 나도 มี 내가 나오미인 줄 알았어. ฉันก็เคยคิดว่าฉันนาโอมี 나 나오미가 แต่ฉันไม่ 아니야. ใช่นาโอมี 이 나오미란 뜻은요. นาโอมีนั้นแปลว่า 희락이란 말입니다. สุขสบาย 즐거움, 기쁨. ความสุขความสนุกความ 모든 사람에게 소망을 주고 행복을 주는 เป็ 여자. นผู้หญิงที่ให้ความสุขแก่ผู้อื่น 모든 게 풍족하게 갖고 있기 때문에 เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีบริบูรณ์ในตอนแรก 남을 도와주고 위로해주고 해줄 수 있는 여자. ก็เป็นผู้หญิงที่เคยช่วยคนอื่นเคยทำให้คนอื่นทำอะไรได้ 자기도 그런 여자인 줄 알았는데 แล้วเขาก็เคยคิดว่าเขาเป็นผู้หญิงแบบนั้น 모압에 가서 살다가 แต่มื่อไปอยู่ที่โมอา 그가 บ 발견한 게 뭡니까? สิ่งที่เขาได้ค้นพบก็คือ 그런 여자였지만 남편을 죽여야 했고 เป็นผู้หญิงอย่างนั้นแต่ฉันก็ฆ่าสามี 아들 둘이를 죽여야 했고 แล้วก็ฆ่าลูกทั้งสอง 가지들을 다 비워야 했고 และทุกสิ่งที่เคยมีก็สูญ 그것 เปล่า 때문에 엄청 어려움과 괴로움을 당하고 แล้วเจอกับความทุกข์ทรมานและความยากลำบากมาก เพราะอะไร 뭐 때문에 그렇습니까? ทำไมครับ 하나님과 끊어져 있습니다. เพราะว่าตัดขาดจากพระเจ้า 하나님을 버리고 봐봐. 생각을 따라간 결과입니다. เป็นผลจากการทิ้งพระเจ้าแล้วไปตามความ 그래서 คิด 모든 걸 버리고 สุดท้ายแล้วก็ได้แต่ได้ถูกทิ้งทั้งหมด 나오미는 다시 말씀에 이끌려 옵니다. จนสุดท้ายนาโอมีได้กลับมาสู่พระคำ 나오미는 말씀에 이끌린 삶을 산 여자가 아니었습니다. นาโอมีไม่ใช่คนที่จะใช้ชีวิตตามพระ 자기 คำได้ 풍족함을 가지고 누리고 즐기고 유해주는 사람이 เป็นคนที่ใช้ชีวิตด้วยความบริบูรณ์ความดีความมั่งคั่งของ 이제 เขา 베들레헴에 있는 사람들의 도움이 없이 살아갈 수 없는 여자. แต่ตอนนี้กลายเป็นผู้หญิงที่ไม่สามารถอยู่ได้โดยไม่ได้รับการช่วยเหลือ 베들레헴에 จากคน 모든 เบธเลเฮม 사람이 자기를 도와주지면 살아갈 수 없는 ถ้า 여자. คนเบธเลเฮมทุกคนไม่ช่วยเขาเขาอยู่รอดไม่ได้ 절대로 남을 기쁘게 행복해 줄 수 없는 여장을 발견합니다. ได้คนพบว่าไม่ใช่ผู้หญิงที่จะให้ความสุขสบายหรือให้ความสุขอะไรกับใคร 베들레헴에 있는 이들이 없으면 나는 살아갈 수 없는 여자. เป็นรู้ว่าเป็นคนที่ถ้าไม่มีใครในเบธเลเฮมฉันก็อยู่ไม่ได้ ฉันไม่ใช่นาโอมี 나 마라야. ฉันคือมารา 나는 사람을 죽이는 여자. ฉันเป็นผู้หญิงที่ฆ่า 내 คน 남편 잡아먹고 아들 둘 잡아먹었어. ทำให้ลูกทั้งสามีและลูกชายทั้งสองตาย 다 망해. ถ้าหากว่าฉันไปแตะก็พินาศ 나는 หมด 남을 위해 주는 사람인 줄 알았는데 아니더라. ฉันคิดว่าฉันเพื่อคนอื่นแต่ไม่ใช่เลย 하나님 없이 살았던 그 삶이 비참한 삶이었어. ชีวิตของฉันที่ไม่มีพระเจ้า ตอนนั้นเป็นชีวิตที่น่าสมเพช 나오미는 그걸 발견합니다. นาโอมีได้ค้นพบ 그래서 하나님의 품으로 돌아왔어. แล้วเขาจึงได้กลับมาสู่อ้อมอกของ 그 พระเจ้า 하나님이 이제 나오미를 붙잡았어. แล้วพระเจ้าพระองค์นั้นได้จับ 나오미와 นาโอ 함께 มี 루스의 삶을 새로운 세계를 이끌어갑니다. แล้วก็เริ่มนำชีวิตของนาโอมีพร้อมกับรูธด้วย 여러분은 뭘 하나님이 비워주셨나요? ทุกท่านล่ะครับ พระเจ้าได้ทำให้ทุกท่านว่างเปล่าแบบไหน 나오미가 모압에서 베들레헴으로 돌아옵니다. จากตรงนี้คือนาโอมีออกจากโมอับกลับมาสู่เบธเลเฮม 하나님이 다 비웠다고 말했습니다. เขียนไว้ว่าพระเจ้าทำให้เขาหมดคือว่างเปล่า 우리가 하나님에 돌아가려면 เมื่อตอนที่เราจะกลับไปหาพระ 내 เจ้า 자신을 비우지 않으면 갈 수가 없어요. เราจะกลับไปหาไม่ได้ถ้าเราไม่ตัวเปล่า 사도행전 2장 38절에 보면 ถ้าดูในพระคำกิจการบทที่2ข้อที่ 28 사도들이 전하는 말씀을 듣고 사람들이 마음의 찔림을 받고 จะบอกว่าเมื่ออัครทูตไปประกาศแล้วคนก็ได้ถูกแทงใจ 형제들아 ด 우리가 어떻게 해야 되느냐? ำแล้วก็บอกว่าเราควรจะทำยังไงดี 네가 말한 그 예수를 우리가 10대 못 박혀 죽였다. เพราะว่าเราเป็นคนตึงไม้ตึงพระเยซูที่เธอ 우리는 พูดถึง 내 บนไม้กาง 제사장 เขน 판결을 따라서 죽였다. เราเป็นคนฆ่าพระเยซู 그 예수가 사입이라고 우리는 배웠다. แล้วเราก็เรียนรู้มาว่าพระเยซูเนี่ยนอกรีด 거짓사자라고 얘기해서 우리 죽여버렸다. แล้วเราก็เลยตึงพระเยซูบนไม้กาง 근데 เข 네 น 말을 듣고 보니까 얘 그 진짜 메시아네. แต่พอเราฟังพวกเธอเนี่ยเราได้รู้ว่านี่คือพระเม 내 สสิยา 영혼의 구원자고 목자인데 내가 죽였는데 어떻게 해야 돼? เป็นพระผู้ช่วยให้รอดและเป็นผู้เลี้ยงของเราเราฆ่าไปแล้วเราทำยังไงดี 그때 베드로와 사도들이 그에게 얘기합니다. ตอนนั้นเปโตรและอัครทูตก็บอกกับพวกเขา 회개하고 จงกลับใจเสียใหม่ 각각 예수 그리스도 이름으로 세례를 받고 และจงรับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูคริส 제사함을 ต์ 얻어라. และรับการชำระล้างความยกบาป 그리하면 성령을 선물을 แล้ว 받으리니. จะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็น 자, ของ 이날에 ขวั 이 ญ 말을 들은 3,000명이 구원을 받고 믿음 안에 세워지는 기적이 일어납니다. ในวันนั้นมีคนได้ยินอย่างนั้นแล้วได้รับความรอด 자, 3,000 คน 여기서 베드로와 사도들이 네 가지를 이야기해 줍니다. จากตรงนี้จะเห็นว่าพวกอัครทูตและเปโตรได้พูด4 อย่าง 첫 번째, อย่างแรก
회개하라 จ 그랬습니다. งกลับใจเสียใหม่ 두 번째 อย่างที่สอง 각각 예수 그리스도 이름으로 세례를 받아라 그랬습니다. จงรับบัพติศมาในพระนามของพระ 그리고 เยซู 제3을 얻으라 และ 그랬습니다. อย่างที่สามก็คือได้รับการยกอภัยบาป 그러면 성령을 선물로 받는다고 แล้ว 그랬습니다. สี่ก็คือได้รับพระวิญญาณเป็นของประทาน 여기 사도행전 2장 38절에 기록되어 ซึ่งเขียนบันทึกไว้ในกิจการบทที่สองข้อ 여러분 ที่ 역시 38 회개를 하셔야 됩니다. ทุกท่านเองก็จะต้องกลับใจเช่นกัน 회개가 무엇입니까? และการกลับใจนี้คืออะไร 여러분 자신을 부셔버리고 คือการกลับใจตัวเราคือพัง 여러분 พิ 속에 นาศ 예수 그리스도를 세우는 걸 말합니다. และตั้งเป็นพระเยซูในนั้นแทน 나오미 ทั้งหมด 모든 걸 비워버렸습니다. คือเราเป็นตัวเปล่าหมดเลย 나오미 여자는 남편도 죽이고 อ๋อฉันเป็นคนที่ฆ่าสา 또 มี 여자는 아들도 죽이고 ฉันเป็นคนฆ่าลูก 가족도 모든 걸 다 비워버리고 และตัวเปล่าทั้งหมดไม่เหลืออะไรเลย 하나님 없이는 절대로 살아갈 수 없는 그 위치로 만들어 버립니다. กลายเป็นสภาพที่ถ้าไม่มีพระเจ้าฉันอยู่ไม่ได้ 왜? เพราะอะไรครับ 그 나오미의 하나님이 나오미 마음에 들어가서 เพราะว่าพระเจ้านั้นได้เข้าไปในใจของ 그 นาโอมี 나오미 하나님이 되고 싶었어요. และพระเจ้าอยากจะเป็นพระเจ้าให้กับนา 예레미야 โอมี 31장 33절에 기록되어 있는 말씀처럼 เหมือนที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์เยเรมียบทที่31ข้อที่ 내 법을 저희 33 속과 마음에 기록하여 บอกว่าเราจะบรรจุพระธรรมไว้ในใจขอ 나는 งเขาทั้ง 그들을 หลาย 하나님 되고 그들은 내 백성이 될 และ 것이다. เขาทั้งหลายจะเป็นประชากรของเราเขาและ 여기에 있는 이 말씀이 여러 마음에 기록되지 않는다면 ซึ่งถ้าหากว่าพระคำนี้ที่อยู่ตรงนี้ 하나님이 ไม่ได้ 여러 ถูกจา 마음의 รึก 주인으로 세워지지 ถ้า 않는다면 ไม่ใช่พระเจ้าที่เป็นนายอยู่ในใจของเรา 여러분 신학 박사님이 되셔도 소용없습니다. ต่อให้คุณจะเป็นด็อกเตอร์ทางพระคัมภีร์ก็ไม่มีประโยชน์ต่อให้คุณเป็นศิษยาภิบาลก็ไม่มีประโยชน์ต่อให้คุณจะเป็นใครก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าหากว่ามันไม่เกิดขึ้นในใจคุณ 지옥을 가야 합니다. สุดท้ายคุณก็ไปนรก 그래서 그걸 알았던 누시 เพราะฉะนั้นรู้ที่ได้รู้สิ่ง 목숨을 นี้ 걸고 나오미를 쫓아옵니다. จึงได้ติดตามนาโอ 어머니 그 มี 하나님이 내 하나님 되고 싶기 원합니다. ขอให้พระเจ้าของแม่กลายเป็นพระ 그 เจ้าของฉัน 길만이 사는 길이기 เพราะนั่นคือทางรอดเดียว 때문에 ของ 그 เขา 길만이 내가 하나님 앞으로 가는 길이기 เพราะ 때문에 นั่นคือทางเดียวที่จะไปถึงพระเจ้าได้ 사랑하는 여러분 ทุกท่านที่รักครับ 지금까지 뭘 믿었던지 간에 괜찮습니다. ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะเชื่ออะไรมาไม่เป็นไรครับ 다 내려놓고 แต่วางลงทั้งหมด 모압을 떠나 베들레헴을 돌아가는 나오미처럼 เป็นเหมือนดั่งนาโอมีที่ได้ทิ้งโมอาบและกลับไป 그 สู่เบธเล 나오미를 เฮม 쫓아가는 누처럼 เหมือนรู้ที่ได้ติดตามนาโอมีไป 이제 여러분 마음에 그 하나님이 여러분의 하나님이 되셔야 합니다. ทุกท่านในใจของทุกท่านเองก็จะต้องเป็นพระเจ้าพระองค์นั้นที่เป็นพระเจ้าของเรา 이 말씀을 믿음으로 받아들이면 คือรับพระคำนี้เข้ามาเป็น 여러 ความ 마음에 이 เชื่อ 말씀이 하나님 여러 마음의 주인이 되셨어. และพระคำนี้คือพระเจ้ากลายเป็นเจ้านายในใจของเรา 나오미 인생을 이끌어 가시듯이 เหมือนที่พระเจ้าได้จงนำชีวิตของนาโอมี เหมือนที่พระเจ้าทรงนำชีวิตของ 그 รูธ 하나님이 인간 바기지를 이끌어 오셨던 것처럼 เหมือนที่พระเจ้าได้นำชีวิตของพระกิจินคนนี้ 여러분을 그런 세계로 이끌어 주실 พ 것이다. ระเจ้าก็จะนำชีวิตของทุก 그 ท่านเช่น 안에서 กัน 하나님과 여러분이 행복한 삶을 살 수 있기를 바랍니다. และผมหวังว่าทุกท่านจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในพระองค์นั้น 그 แบบนั้น 하나님이 내 하나님이 되시기를 바랍니다. ให้พระเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระเจ้าของ 여러분이 เรา 하나님이 되셨어. เป็นพระเจ้าของ 그 ทุกท่าน 하나님으로 더불어 사는 여러분이 되시기를 และหวังว่าจะได้เป็นชีวิตที่ใช้ชีวิตโดยพระองค์นั้น 이 말씀을 쫓아가신다. เมื่อตอนที่เราไปตามพระค 하나님은 누세에게 그 삶을 이끌어 주듯이 ำเหมือนที่พระเจ้าได้นำชีวิตของ 우리 รูธ 모두를 그 세계로 이끌어 주실 พ 것입니다. ระเจ้าก็จะนำชีวิตของพวกเราแบบนั้นเช่นเดียว 그 กัน 은혜 속에 여러분이 함께 할 수 있기를 แล้วหวัง 바랍니다. ว่าทุกท่านเองก็จะได้อยู่ในพระคุณ 그 นี้เช่นเดียว 마음으로 이 กัน 말씀을 전해드렸습니다. จึงได้แบ่งปันพระคำร่วมกันในวันนี้ครับ วันนี้จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ขออธิษฐานร่วมกันครับ 살아계신 아버지 하나님 고맙고 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงพระชนอยู่ครับ 우리는 정말 저주받은 인생입니다. พวกเราเป็นชีวิตที่ถูกสาปแช่ง 그 죄로 인해 영원한 불못에 갈 저들인데 และโดยความบาปนั้นเราได้แต่ต้องไปอยู่ในบึ 이런 งไฟนรก 저들을 นิรันดร์ 사랑하셔서 이 땅에 주님이 오셨고 แต่เนื่องจากพระองค์ทรงรักเราจึงได้ให้พระเยซูลงมาบนโลกนี้ 나오미와 함께했던 누시 복을 받았던 것처럼 เหมือนที่นาโอมีและรูธมีโอกาสได้รับพรร่วมกัน 예수와 함께하는 저들을 이 생명의 세계로 이끌어 주시고 พวกเราเองก็ได้ชีวิตโดยผ่านทางพระเยซูร่วมกับ 하나님의 พระองค์ 사람으로 이끌어 주셔서 แล้วได้จูงนำเราให้เป็นคนของ 이제 พระองค์ 저주가 아니고 ไม่ใช่การแช่งสาป 하나님의 축복과 소망 안에 살아갈 수 있도록 แต่ได้กลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตในพระพร 우리 และในความหวัง 영혼을 구원해 주시고 พระองค์ทรงช่วยกู้จิตวิญญาณของ 하나님 안에 เรา 살 수 있는 복된 길을 열어주신 주님을 찬양합니다. และได้นำชีวิตของพวกเราให้อยู่ในพระพรที่ยิ่งใหญ่ของ 이 พระอ 자리에 งค์ 있는 모두를 주님이 복되게 ขอพระองค์ 해주시옵소서. ทรงให้ทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ได้รับพ 이제 ระพร 우리 ร่วมกัน 마음에 이 하나님을 모시고 ให้พวกเราได้รับพระองค์เข้าไปในใจของเรา 하나님으로 말미암아 삶을 살 수 있도록
และให้เราได้ใช้ชีวิตโดยพระองค์ 주의 은혜가 함께해 주시기를 부탁을 ขอให้พระคุณของพระองค์ได้อยู่ร่วมกับพวกเราทุกคน 예수님의 이름으로 อ 기도드렸습니다. ธิษฐานในพระนามพระเยซู 아멘. อาเมน 마치겠습니다. ครับจบเพียงเท่านี้ครับ